นี้แม่งเถื่อนมึงจะยิงแม่งต้องยิงให้ตายถ้าแม่งไม่ตายมึงเราตายเด็กกลุ่มหนึ่งอายุยังไม่ถึง20บางคน20นิดครับนะแต่ขณะเดียวกันอธิบดีตำรวจเดินกอดคอในข่าวในหนังสือพิมพ์เกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมทุกครั้งที่เราอ่านเรารู้สึกฮึกเหิมเรารู้สึกว่าโคตรมันผมแจกปืนก่อนเลยพกทุกวันพกทุกวินาทีที่มึงพกได้แล้วเว้นมึงเข้าห้องน้ำถอดเกงค่อยเลิกพกบอกนี่ไม่ใช่อาวุธนี่คืออวัยวะนอกซีนนะใช่ฮะก็การบ้านคือคุณไปพกปืนอยู่2 เดือนแล้วตาติ๊กเนี่ยเขาก็มาแคสโฆษณาไม่ได้มาแคสหนังไม่น้องนี่ชื่ออะไรชื่อติ๊กครับลากเข้ามาเทียบหน้ากับแดนไบเล่เนี่ยครับติ๊กยืนเฮ้ยใช่เลยเฮ้ยใช่เลยเล่นหนังไหมไม่เล่นครับ Hit Story ทุกความฮิตใดๆบนโลกล้วนมีเรื่องราวหนังพี่อุ๋ยที่ถ่ายอยู่อันนี้คือเรื่องใหม่เลยครับก็คือหลังจากมนต์รักนักพากย์ ครับก็มีอีกเรื่องหนึ่งเก็บ Netflix ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วเรื่องที่ทำกับ Netflix ตอนนี้ยังไม่ได้ออกปีหน้า Netflix เข้าไปทำหนังแต่ละเรื่องนี่คือมาตรฐานเขาเป็นยังไงอะพี่อุ๋ยคือวิธีการเลือกหนังเขาเลือกที่เขาไม่ได้เลือกที่รายได้ใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่ใช่เกี่ยวกับรายได้เท่าไหร่ไม่ได้เน้นที่ตรงนั้นเขาเน้นที่ไอบอลเขาเน้นที่เรื่องมันใหม่เรื่องมันแปลกกว่าคนอื่นเรื่องมันน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างถ้าเป็นหนังโรงเนี่ยวิธีการเลือกเขาคงจะดูที่แบบเหมือนตีหัวเข้าบ้านหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลือกที่มันแมสอะครับแต่ของ Netflix เราไม่จำเป็นต้องเป็นหนังแมสแต่เราเป็นหนังที่แบบมันมีความแปลกใหม่มันมีคือแสดงว่าเขาจะเน้นเรื่องความแปลกใหม่มนต์รักนักพากย์อย่างเงี้ยรับรองได้ว่าไม่มีสตูดิโอไหนเลือกทำหรอกทำไมพี่อุ๋ยถึงเลือกแบบจะไปเอามุมมองของเรื่องนักพากย์หนังมาแล้วเพราะมันถูกหายไปนานแล้วก็เราเป็นคนที่เราค่อนข้างผูกพันกับคุณมิตรชัยบัญชามากแล้วพอมันมีเรื่องอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับคุณมิตรชัยบัญชาเช่นเรื่องภาคหนังเนี่ยหนังคุณมิตรเขาเป็นหนังภาคในยุคนั้นคือมันยังไม่ได้เป็นเสียงในฟิล์มยังทุกคนแล้วเวลาเป็นหนังยิ่งเป็นหนังเร่ไปฉายตามหมู่บ้านตามอะไรเงี้ยคือเอาภาพยนตร์ให้คนได้ดูในที่ไม่มีมหรสพอะไรเลยเดินทางไปในเมืองก็ยากใช่เขามีอย่างมากก็วิทยุเครื่องเดียวเด็กๆก็ไปเก็บฟิล์มเศษฟิล์มดูหนังภาคอย่างเงี้ยมันก็เลยอินสปายว่าแบบเราก็อยากจะเอาไอ้บรรยากาศแบบนั้นกลับมาแล้วกำลังคิดว่ามันกำลังจะหายไปด้วยมันก็จะหายไปโดยสิ้นเชิงเพราะในโลกเนี้ยมันมีอยู่2 ประเทศเท่านั้นที่ทำแบบนี้คือประเทศไทยกับอินเดียเหรอครับหมายถึงว่าในเทคนิคการทำหนังแบบนี้คือเอาหนังมาฉายแล้วภาคสดอย่างเงี้ยประเทศอื่นเขาไม่มีใครทำเหรอครับแล้วยุคแต่ก่อนประเทศอื่นเขาทำยังไงพี่อุ๋ยเขาก็อ่านบ้างเขาก็เสียงในฟิล์มกันหมดแล้วหรือไม่ก็หนังเงียบไปเลยหนังเงียบแล้วก็ดนตรีต้องแต่งไปอะไรเล่นดนตรีมีแค่ไทยกับอินเดียมันก็เลยมีความแตกต่างเราก็เลยรู้สึกว่านี่ก็เป็นเอาจริงๆก็ต้องบอกว่านี่เป็นหนึ่งในจุดขายว่าแบบว่าคนรุ่นใหม่ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้หรอกแล้วมันเลยกลายทำให้ตอนนั้นเนี่ย Netflix เขาได้กลุ่มลูกค้าใหม่คือกลุ่มคนเนี่ยสูงอายุพ่อแม่ก็บอกว่ามึงมาติดตั้ง Netflix ให้กูเลยกูจะดูเรื่องมึงเปิดให้กูดูหน่อยสิหรือถ้าเขาไม่มีสมาชิกก็สมัครเลยไงครับเขาก็ได้แบบไอบอลใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วมันเป็นไปได้ไหมครับสมมติแบบมนต์รักนักพากย์พอลง Netflix แล้วกระแสดีอันนี้เราสามารถที่จะแบบเดี๋ยวจะเอาไปฉายโรงไม่ได้ใช่ไหมคือถ้าเป็นออริจินัล Netflix แบบเนี้ยไม่ได้พี่อุ๋ยเขียนบทใหม่ทั้งหมดครับในมนต์รักนักพากย์ใช่ก็ไปสัมภาษณ์คนนักพากย์เดิมๆทั้งหลายแหล่เนี่ยไปสัมภาษณ์เขาอยู่5 วันมั้งนั่งคุยกันอยู่5 วันเปิดโรงแรมคุยเอาข้อมูลฮะแล้วก็นักพากย์ชายที่เป็นชื่อมานิดเนี่ยพี่มานิดตัวจริงเขามีอยู่เขาเป็นมนุษย์5 เสียงจริงๆแล้วเราก็ไปคุยกับเขาจริงๆแล้วปรากฏว่าเรื่องที่เขาเล่าแล้วมันยิ่งเล่าเท่าไหร่มันก็ยิ่งน่าสนใจเท่านั้นอ่ะก็เลยตอนแรกคุยนัดพี่เขาไว้วันเดียวแหละคุยไปคุยมาขออีกวันที่ขอแล้วก็ไปเป็นมีนักพากย์หญิงที่โคราชอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เราหาเก็บข้อมูลทั้งชายและหญิงจริงๆแล้วหนังเรื่องนั้นยาวกว่านั้นนะแต่มันถูกตัดออกไปเรื่องผีหลอกเรื่องอะไรเงี้ยมันเขาก็เจอประสบการณ์เต็มไปหมดเลยโดนปล้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเพราะเขาต้องเดินทางตลอดเวลาใช่ครับเดินทางตลอดเวลาแล้วก็เราก็บอกว่าเขาก็บอกว่าทุกอย่างต้องรีบเก็บให้เสร็จภายในครึ่งชั่วโมง
ทั้งจอทั้งเครื่องฉายทั้งอะไรเพราะว่า หมายถึงว่าพอฉายเสร็จแล้วอะ เสร็จแล้วปึ้งปุ๊บเก็บภายในครึ่งชั่วโมงเพราะว่า ไม่อย่างนั้น โดนปล้นเพราะมันออกเพราะมันเข้าไปอยู่ในที่ที่มันลึกลับมากในป่าในเขาในอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องรีบเก็บแล้วก็รีบกลับ อุ้ยซึ่งข้อมูลแบบนี้มันอินไซด์มากนะพี่อุ๋ย ใช่ครับก็ถึงต้องคุยกันยาวขนาดนั้นเพื่อจะ digest ออกมาว่าอันไหนน่าสนใจมันอยู่ในควรจะอยู่ในหนังเรื่องความรักมีไหมเรื่องอะไรอย่างนี้มีไหม ความรักถ้ามันมีมันจะไปแบบไหนนะ มันจะมีแบบไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มนรักนักพากย์ถูกใจพี่อุ๋ย100%ไหมครับหมายถึงว่ามันเป็นไปดังใจเรา100% 100%ครับ100%ครับ แล้วมัน ต้อง ดีมากเลยอ่ะมันละมุน ขอบคุณนักแสดงทุกคนด้วยนะฮะที่แบบโอ้โหทุกคนก็แบบพอแล้วเราคัดมาเลยนะเขียนบทไปเลือกไปเขียนบทไปเลือกไปอย่างนี้เลยนะแล้วบางทีเลือกอย่างสามารถพี่อรุณอย่างเงี้ยเลือกมาก่อนเลยบอก ทำไมถึงเป็นพี่สามารถผมไม่อยากรู้ เราเคยทำงานกับเขามาสักพักหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยฮะนานแล้วเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่หนึ่งเขามี voice ที่เหนอแบบหนึ่งอะเหนอแบบจะเชิงเซาเพชรบุรีอะไรของเขาอะนะที่แบบที่มันมีเสน่ห์ดี เหนอจริงใจ จริงใจแล้วเราก็จับเขามาใส่ฟันทองแบบคนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะเมื่อก่อนเราเห็นเขาก็ยังอาจจะยังไม่ได้โตมากนะตอนนี้พอมาถึงตรงนี้เขาอายุ60แล้วเราก็รู้สึกว่าเขากำลังดีกับบทเนี้ยกำลังดีแล้วเป็นคนที่เข้าใจชีวิตแล้วมีทั้งสุขทุกข์อะไรทุกอย่างมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นเขาน่าจะเป็นคนที่เข้าใจในเรื่องราวของมนุษย์อ่ะแล้วก็เข้าใจผู้คนได้ เพราะว่าเขาคงเห็นมาเยอะผ่านมาเยอะอะไรเงี้ยก็เลยแบบอันนี้ก็เป็นตัวละครที่ถูกระบุตั้งแต่แรกแล้วมันโดดเด่นมากนะใช่ไม่สามารถชิงทุกรางวัลเลย ดีมากเลยอะครับถ้านับมนรักนักพากย์ก็คือเรื่องล่าสุดที่เป็นทางการของพี่อุ๋ยใช่ครับใช่ไหมครับกี่เรื่องแล้วพี่อุ๋ยที่พี่อุ๋ยทำหนังถ้าไม่นับหนังสั้นก็น่าจะประมาณ11ใช่ไหมผมเหมือนประมาณนี้ประมาณ11เพราะผมติดตามผลงานพี่อุ๋ยเรื่องประมาณเนี้ยแต่ถ้า produce เนี่ย20 กว่าเพราะว่าพี่อุ๋ยไปเป็นโปรดิวเซอร์ให้เทียบเลยใช่11เรื่องแล้วก็ยังไม่นับว่าตอนนี้ก็คือเสร็จไปแล้วคือ Netflix เรื่องใหม่ครับนั่นเป็น12แล้วก็จะมีกำลังถ่ายทำหนังเรื่องใหม่ ใช่ที่กำลังจะมีกำหนดฉายหรือยังฮะเผลอๆจะพร้อมๆกับหนัง Netflix เอาเหรอปีหน้าตามคิวปีหน้าต้นปีไหมฮะไม่ฮะก็น่าจะคิวไตรมาส 1แต่พี่อุ๋ยกับพี่พิงก็สนิทกันอยู่แล้วสนิทผมเห็นพี่แซวกันใน Facebook กันบ่อยมากเลยอ่ะสนิทกันแล้วก็หนังพิงเขาเอาเราไปเล่นด้วยไงเอาจริงเหรออ๋อเหรอจองมาตั้งแต่เปิดกล้องเลยไปเล่นให้เขาคิวหนึ่งมีหน้าที่พี่อุ๋ยไปออกกองแล้วพี่อุ๋ยโพสต์รูปล่าสุดแล้วพี่พิงเข้ามาแบบเมื่อไหร่เรียกคิวแต่ถ้าเกิดสมมตินับเป็นหนังเรื่องแรกจริงๆของพี่อุ๋ยก็คือ2499อันมาของเมืองหนังไทยใหญ่ๆเรื่องแรกแล้วเป็นเรื่องแรกที่ผมใช้คำว่าเปิดตัวพี่อุ๋ยอย่างสวยงามในฐานะผู้กำกับภาพยนตร์ใช่ไหมครับกี่ปีมาแล้วพี่อุ๋ยย้อนกลับไปจำได้ไหมครับ2499 20ปี40อ่ะ27ปีพอดีจริงเหรอมันนานขนาดนั้นแล้วเหรอนานขนาดนั้นทุกวันนี้ในช็อตใน TikTok คนยังตัดมาเป็นคลิปสั้น ลง2499อยู่เลยอ่ะจะ30อยู่แล้วจะ30ปีแล้ว2499คือหนังเรื่องแรกพี่อุ๋ยครับก่อนหน้านั้นพี่อุ๋ยทำอะไรครับทำโฆษณาครับเป็นผู้กำกับภาพยนตร์โฆษณาจากในบริษัทของตัวเองเป็นโปรดักชั่นเฮาส์ของตัวเองแล้วหมายถึงว่าพี่อุ๋ยเดินสายนี้มาตลอดตั้งแต่เรียนจบใช่ก็ตั้งแต่ยังไม่จบเลยขึ้นปี2ก็ทำงานแล้วทำมิวสิกวิดีโอเป็นผู้กำกับมิวสิกวิดีโอพี่อุ๋ยขออนุญาตครับผมอาจจะยังไม่เคยถามพี่อุ๋ยเลยพี่อุ๋ยเรียนจบสายไหนมาเรียนมัณฑนศิลป์นะเรียนสถาปัตย์ออกแบบนิเทศศิลป์แล้วพอจบมาก็มาทำสายบันเทิงเบื้องหลังใช่เริ่มต้นพี่อุ๋ยจำได้ไหมครับว่างานแรกของพี่อุ๋ยคืออะไรมิวสิกวิดีโอพนิดาเสวตาใสครับฉากสุดท้ายชื่อเพลงฉากจำแม่นเลยเพราะว่าถูกเรียกไปก็ไปฟังเพลงนี้เลยแล้วพี่อุ๋ยก็เดินสายนี้มาครับก็หลังจากพออยู่ปี2ก็เนี่ยไปเป็นครีเอทีฟอยู่บริษัทรถดนตรีทำมิวสิกวิดีโอขึ้นปี3ก็ทำต่อไปขึ้นปี4ก็ทำต่อไปเรื่อยๆทำมาประมาณ3ปีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช้คำว่าประตูสู่การเป็นผู้กำกับ2499มันเริ่มต้นได้ยังไงพี่คือมันตั้งแต่สมัยเรียนแล้วล่ะจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยอยากทำหนังกันมานานแล้วอยากทำรายการทีวีอยากทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับสื่อบันเทิงเพราะว่าในยุคสมัยนั้นเราต้องยอมรับความจริงว่า
อ่านิสิตจุฬา ครับ ควบคุมทุกอย่างไว้ในมือเอนเตอร์เทนทั้งหมดอยู่ในมือของสีชมพูทีวีทั้งหมดอยู่ในมือของเขานะฮะ ครับ แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำยังไงให้สีเขียวของพวกเรามันเข้าไปเจิมแจมอยู่ในนั้นได้บ้าง ศิลปากร ศิลปากรเพราะว่า ครับ งานศิลปะเนี่ยมันจริงแล้วมันแทรกซึมอยู่ในทุกอนูของเอนเตอร์เทนเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ทำไมเราตั้งข้อสงสัยกันในกลุ่มของเราว่าทำไมพวกเราถึงไม่ได้ไปทำงานในด้านนี้หรือกันเลย ก็เลยตั้งชมรมกันขึ้นมา มันไม่ถึงเป็นชมรมใหญ่ๆเราก็เป็นชมรมเล็กๆ คุยกันเรื่องหนัง คุยกันเรื่องทีวีคอมเมนต์รายการนู้นรายการนี้คอมเมนต์ภาพยนตร์ดูหนังแล้วก็มานั่งคุยกันเป็นชมรมวันศุกร์ที่ง่ายๆนะฮะก็แต่ว่าจริงใจจริงจังคือง่ายๆ แต่จริงจังเอาจริงอะ วิเคราะห์กันแบบจริงจัง จริงจังคิดอย่างจริงจังว่าทำยังไงเราถึงจะแทรกไปตรงนั้นได้ ครับ ซึ่งในช่วงนั้นก็ต้องขออนุญาตบอกว่าผมก็เป็นคนแรกที่หลุดจากชมรมนั้นเข้าไปอยู่ในมิวสิกวิดีโอก่อนเลย เพื่อที่จะไปเรียนรู้แล้วก็เอาประสบการณ์ทั้งหมดมานั่งคุยทุกชมรมมันสุขให้เพื่อนฟังว่าผมเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยตอนนี้พอทุกคนจบปึ้งนะมันก็เป็นใบเบิกทางที่แบบทำให้ทุกคนเข้าไปอยู่ในค่ายเพลงกันหมดเลยมิวสิกวิดีโอมันเริ่มจะบูมขึ้นมา จากพนิดาเสวตาใสเราก็มาทำสาวๆมาทำภูสมิงฟรีเบิร์ดในยุคนั้นอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วทุกคนตอนนั้นมิวสิกวิดีโอมันก็เริ่มบูมพอดีเป็นจังหวะเดียวกับทุกค่ายเปิดค่ายเพลงแล้วก็ค่ายเพลงเต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วก็ทุกคนก็ต้องการพุ่มกับมิวสิกวิดีโอเพราะฉะนั้นพอรุ่นพี่เนี่ยพอจบปึ้งทุกคนก็กระจายไปอยู่ทุกค่ายในประเทศไทยเลยทุกค่ายจริงๆ เพราะว่ายุคนั้นถ้าผมจำไม่ผิดมันเหมือนเป็นยุคที่เมืองไทยเพิ่งกำลังมี MV ใช่ไหมแล้วมันกำลังเป็นเทรนด์ ใช่ พี่อุ๋ยทำอยู่กี่ปีครับในสายเป็นผู้กำกับ MV 4 ปีฮะ4 ปี 5 ปีประมาณเนี้ยฮะ แล้ว แล้วก็พอเสร็จแล้วมันอิ่มตัวแล้วคือทุกคนก็ได้เห็นภาพแล้วว่าสีเขียวมันกระจัดกระจายเข้าไปเต็มไปหมดแล้วนะทุกค่ายทุกขณะที่มิวสิกวิดีโอมันกำลังเติบโตเนี่ยโฆษณามันก็กำลังเติบโตไปคู่กันเลยคือมันก็จะมีเพื่อนที่เข้าไปอยู่ในค่ายเพลง แล้วก็มีเพื่อนอีกส่วนหนึ่งที่เข้าไปอยู่ในโปรดักชั่นเฮาส์ที่ไปทำโฆษณา ทุกวันศุกร์เราก็จะกลับมาให้ข้อมูลซึ่งกันและกันว่าเฮ้ยตอนนี้ข่ายนี้เป็นยังไงข่ายนั้นยังไงเพื่อที่เราจะได้รับรู้ไอเหตุการณ์ต่างๆในสถานการณ์ของบ้านเมืองในแง่ของสีเขียวพวกเราไปพร้อมๆกัน ใครไปทำอะไรเจออะไรมาบ้างว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ คือบางคนเดินมาบอกเฮ้ยดีใจมากเลยวิวสิวิดีโอตัวนี้เขาให้ตั้ง100,000อะไรอย่างเงี้ยตั้ง100,000 บาทในยุคนั้นใช่ไหมผมทำเนี่ย20,000-30,000อะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเอง โอ้คนที่ได้100,000นี่ถือว่าโอ้โหยุคนี้ช่างภาพยังไม่ได้ ของเมื่อแล้วก็ตอนแรกก็ออกมาทำไม่ได้โฆษณาเต็มตัวนะฮะพอออกมาจากค่ายรถไฟดนตรีก็ออกมาทำเองเป็นเปิดบริษัทเองพี่อุ๋ยเปิดบริษัทเองก็ยังรับทำมิวสิกวิดีโออยู่ทำของคาราบาวทำของก็รับหมดทั่วไปค่ามันลูกทุ่งของกีตาร์ผมก็รับคือคราวนี้ก็ไม่ติดค่ายแล้วใครก็เรียกไปใช้คือเราสามารถรับงานจากทุกค่ายได้หมดครับกบทรงสิทธิ์เปิดตัวอัลบั้มผมก็ทำมิวสิกวิดีโอ 3-4 เพลงอ๋อเหรอคือทำได้หมดตอนนั้นก็เลยออกมาก็เลยทำได้ทั่วไปตอนนี้พอทำไปสักพักหนึ่งเพื่อนคุณวิสิตก็มาบอกว่าเฮ้ยทำโฆษณาให้หน่อยเขาเป็นครีเอทีฟโฆษณาอยู่เจนซี่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกทำโฆษณาเราก็โอเคเฮ้ยค่อยๆเบนจากมิวสิกวิดีโอเบนกลับไปเป็นหนังโฆษณาบริษัทก็เปลี่ยนแนวทางนิดหนึ่งบอกว่าโอเคเราก็หยุดรับงาน MV นอกจากว่าจะมีใหญ่จริงๆหรือดีจริงๆก็เอารับต่อแต่ว่าถ้าบอกว่าถ้าถามเราก็บอกว่าก็อยากเป็นผู้กำกับโฆษณานะมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งมันก็อยากทดลองอะไรอีกแบบหนึ่งได้อะไรเงี้ยเทรนด์ของการเป็นผู้กำกับหรือเทรนด์ของ MV ในยุคนั้นนะพี่อุ๋ยมันเป็นแบบไหนครับมันเป็นเหมือนที่เราเห็นทุกวันนี้ไหมครับแบบมีสตอรี่มีพระมีนางมีเรื่องราวหรือยุคนั้นการทำมิวสิกวิดีโอมันเป็นแบบไหนครับพี่อุ๋ยถ้าจะพูดจริงๆเลยนะเราหนังทดลองเลยทำอะไรก็ได้ที่มันแปลกใหม่ออกไปจากคนอื่นนะทำอะไรก็ได้ที่มันแตกต่างไปจากคนอื่นคือแทบจะบอกไม่ได้เลยว่าประเภทมันเป็นประเภทอะไรคือคิดอะไรได้ก็ทำอย่างเราเคยทำกระทั่งสไลด์มัลติวิชั่นเป็นมิวสิกวิดีโอแบบว่าไม่ถ่ายเป็นหนังแล้วเอาถ่ายเป็นสไลด์แล้วก็มาฉายซ้อนกันไปซ้อนกันมาหลายเยอะเลยคือใคร
คิดอะไรได้ก็ทำอะไรใหม่ๆกันได้ เพราะว่ามิวสิกวิดีโอมันเป็นเหมือนที่ทดลองอ่ะมันทดลองได้ทุกอย่างแล้วก็ไออันหนึ่งที่ทำแล้วมันเวิร์คคือมินิซีรีส์คือเปิดตัวปฐมพรพลายปฐมพร โอ้โหพี่พลายปฐมพรศิลปินตัวฟ้าๆ ใช่แต่เมื่อก่อนยังไม่ฟ้าเมื่อก่อนแค่คาดหน้าก็ก่อนแค่คาดหน้าเฉยๆซึ่งเราก็ว่ามันแปลกแล้วนะหลังฟ้าทั้งตัวเลยนะครับแล้วก็ผมก็ทำมินิซีรีส์เปิดตัวอันนั้นเป็นแบบเอา5เพลงมาเรียงเป็นเรื่องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นยังไม่มีใครทำแล้วก็มาทำอีกทีก็คือเปิดตัวสุรศักดิ์วงศ์ไทยเป็นมินิซีรีส์เหมือนกันโอ้คือถ้ามันมีงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็จะรับคือมันจะหนังอยู่แล้วอ่ะมันชื่อเดียนาโจนก็คือมีสุรศักดิ์เล่นนางเอกชื่อเดียนาแล้วก็มีโจนเดียนาโจนเหมือนเดียนาโจนอินเดียนาโจนคือก็ล้อมาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นแคมเปญมันจะสนุกหน่อยเพราะว่ามันจะใช้เป็นการแบบเหมือนหนังเลยเหมือนหนังเลยเหมือนหนังใช้เวลาอยู่นานพอสมควรไหมครับพี่อุ๋ยในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนั้นก่อนทำโฆษณามาประมาณ16 ปีนานมากคือพี่ว่าพี่โชคดีอ่ะคือพอเริ่มทำ MV มันก็เป็นยุคของ MV ที่กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆเราก็ได้ทดลองงานใน MV พอมายุคโฆษณามันก็เป็นการโฆษณาที่มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีบริษัทโฆษณา Production House เกิดขึ้นปุบปับเต็มไปหมดเลยขึ้นรถเมล์นี่อย่างน้อยคุณต้องเดินเหยียบเท้าพุ่มกับโฆษณาทุกคนเนี่ยเพราะมันเป็นเทรนด์อาชีพในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ส่วนใหญ่ถ้าเผื่อเป็นProduction House เล็กๆเราก็จะไม่ค่อยรู้จักกันแต่ถ้าเป็น Production House ใหญ่ๆหน่อยเนี่ยเราจะรู้จักกันเพราะว่าเราจะพิชชิ่งหนังด้วยกันคือหนังโฆษณาหนึ่งเรื่องเนี่ยเขาไม่ได้แบบเฉพาะเจาะจงไปว่าใครจะต้องทำเลยหรอกเขาก็จะแบบว่าโอเคส่งสตอรี่บอร์ดเดียวกันจะให้3เจ้าเราจะไป develop ปรับปรุงสตอรี่บอร์ดงั้นให้เป็นหนังแบบไหนแล้วก็มาพรีเซนต์คือ pitching idea เพราะนั้นเราก็จะรู้จักกันคนที่เราเคยพิชชิ่งกันบ่อยๆเป็นเอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเจอกันพี่เป็นเอกก็มาจากสายเดียวกันครับตอนนั้นเนี่ยคนทำโฆษณาก็จะมีที่มาทำหนังจริงๆเลยนะที่มันฉายโฆษณาคือยุคของผมยุคของพี่เลยเนี่ยก็มีพี่มีเป็นเอกมีศิลป์ยงยุทธมีเก้งจิระมีออกไซด์แป่งวิสิตศาสนาเที่ยงคือแก๊งเหล่านี้มาจากโฆษณาทั้งนั้นนี่คือยอดมนุษย์พ่วงกับหนังเมืองไทยทั้งนั้น แล้วก็มาทุกคนมาจากโฆษณาแล้วก็ทำหนังไล่เลี่ยกันเลยคือผมกับเป็นเอกนี่ปีเดียวกับทุกเรื่องเลยไล่ก็แบบปีเดียวกันตลอดพอเราเริ่มออกมาทำคือที่เริ่มมาทำเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกได้เลยว่าพอทำโฆษณาไป10 กว่าปี15-16 ปีแล้วรู้สึกว่าเราย่ำรอยเท้าตัวเองอยู่กับที่แล้วเวลารู้สึกได้เพราะว่าเวลาลูกค้าส่งแฟกซ์ตอนนั้นยังเป็นแฟกซ์แฟกซ์สตอรี่บอร์ดมาอย่างเงี้ยเราดูเสร็จแล้วเราก็แกดีเวลลอปแฟกซ์กลับไปอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราใช้ความคิดกับมันน้อยลงมากเลยใช้ความคิดกับมันน้อยลงมากเหมือนใช้สกิลความถนัดทั่วไปใช่มันกลายเป็นเรื่องนั้นมันกลายเป็นเรื่องเราเดินย่ำอยู่กับอย่างเงี้ยเราไม่ได้เดินไปข้างหน้าเลยมันนานเกินไปแล้วที่เราอยู่ตรงนี้กันมานานเกินไปแล้วรู้สึกแบบนั้นเลยฮะรู้สึกแบบนั้นเลยฮะก็เลยโทรหาตอนนั้นเรามีโปรดักชั่นดีไซน์คือเอกเอ็มชื่นที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยนะแก๊งเดียวกันเขาก็ทำโปรดักชั่นดีไซน์อย่างเดียวจริงๆโฆษณาเขาทำทุกเรื่องอ่ะคือใครจะทำโฆษณาก็ต้องเขาอะไรนี่ก็แบบวันหนึ่งก็โทรนัดกันบอกว่าเฮ้ยมาคุยกันหน่อยชมรมวันศุกร์ก็เชิญชวนกันกลับมาชมรมวันศุกร์คุยกันแล้วก็บอกว่าเบื่อว่ะเบื่อแล้วอยากทำหนังแล้วอยากกลับไปทำหนังอย่างที่เราเคยคุยกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็กลับไปทำหนังก็คิดว่าเอาละจะทำเรื่องอะไรกันดีเราก็คนนั้นก็ยื่นมาคนนี้ก็ยื่นมาเอกก็ยื่นมาเรื่องนึงผมก็แบบยื่นตอนนั้นชื่อเส้นทางมาเฟียคุณวิสิตมันก็บอกนี่ของมันมีนักอินซีแดงคือต่างคนต่างมีหนังมาคุยกันครับคุยไปคุยมาเราก็บอกว่าเรามีนี่อันนะนางนาคแม่นาคพระโขนงทุกคนก็แบบทำไมเป็นแม่นาคพระโขนงล่ะอะไรเงี้ยเราบอกเฮ้ยเราชอบเรารู้สึกว่าเราดูมาตั้งแต่เด็ก20 กว่าเวอร์ชันเนี่ยเราไม่รู้สึกอินกับเวอร์ชันไหนเลยเราไม่รู้สึกจริงกับเวอร์ชันไหนเลยเราอยากทำอันเนี้ยเราอยากรู้ว่าจริงๆมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยว
แล้วก็คุยกันเสร็จ ทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าเฮ้ยทำไม่น่าพระโขนงก่อน เพราะว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่คนรู้จักอยู่แล้ว เราทำแล้วน่าจะมีคนสนใจได้ง่ายมันทัดคนไม่ยากครับครับก็วันนั้นตัดสินใจกันว่าจะทำนางนาคกันแล้วก็หายกันไปกลับกันไปครับแฮงเช้าตื่นขึ้น ตอนเช้าแฮงตื่นขึ้นวิสิตโทรมาเป็นคนแรกเลยครับเฮ้ยเราคุยกันใหม่ไหมคือเรากับพวกเราเป็นใครวะเขาก็ตั้งคำถามดีมากเลยนะเขาตั้งคำถามว่าพวกเราเป็นใครวะแล้วเรากำลังจะมาเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนคุ้นเคยมาคือหนังหน้าผมยาวอะไรต่อไม่อะไรบีบคอแหวกอกอะไรยืดแขนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วเราจะเปลี่ยนเขาหมดเลยคือไอเดียของพี่คือพี่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเราจะกลับไปสู่ความใกล้เคียงกับสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นที่สุดอะไรอย่างเงี้ยไอเดียนะเขาทุกคนซื้อแต่ว่าเขาบอกว่าเขา think twice ว่าแบบเฮ้ยแล้วพวกเราไม่เป็นใครวะหนังก็ไม่เคยทำสักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นยังต้องใช้คำว่ายังไม่เคยทำหนังกันเลยไม่เยี่ยมเลยถอดด้ามกันมาเลยแล้วเราก็จริงก็จริงงั้นขออันนี้ได้ไหมแดงใบเล่เนี่ยได้ไหมเส้นทางมาเฟียเนี่ยขอเปลี่ยนเก็บลิ้นชักไว้ก่อนเก็บนางหน้าใส่ลิ้นชักไว้ก่อนงั้นขอเปลี่ยนเป็นอันนี้ได้ไหมทุกคนบอกว่าเหตุผลล่ะเราก็อธิบายเหตุผลทุกอย่างทุกประการว่าเด็กคนหนึ่งอายุเด็กกลุ่มหนึ่งอายุยังไม่ถึง20บางคน20นิดครับนะแต่ขณะเดียวกันอธิบดีตำรวจเดินกอดคอในข่าวในหนังสือพิมพ์มันเกิดอะไรขึ้นเราอยากรู้เรื่องนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมทุกครั้งที่เราอ่านเรารู้สึกฮึกเหิมเรารู้สึกว่าโคตรมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันเรารู้สึกว่ามันกินวงกว้างได้มันคือกลุ่มที่เคยมันเหมือนโบราณนักพากย์เลยฮะกลุ่มที่เคยรีมายที่เขาเคยอยู่ยุคนั้นเขาอาจจะกลับมารีมายว่าเพลงตอนนั้นเขาเป็นเอลวิสยังไงเขาอะไรยังเราบอกว่านี่มันมีอิเลเมนต์ให้เราเล่นเต็มไปหมดเลยครับถ้าบอกว่ายังไม่เอานางหน้าไม่เป็นไรขออันนี้ก่อนเขาก็เห็นด้วยกันเส้นทางมาเฟียมันเป็นของพี่เปียกสุริยันศักดิ์ไทยสงฆ์เขียนก็คือพี่เปียกวิสุทธิกษัตริย์ใช่แกเขียนเป็นหนังสือแล้วเราก็มาถอดชีวิตของคนพวกนี้ออกมาจริงๆแล้วแก๊งที่เขาเขียนไว้ในเส้นทางมาเฟียมันใหญ่มากนะมันมีเก๋าม้าเก่งมันมีอะไรโหเต็มไปหมดเลยแต่ว่าพอเราจะทำหนังเราก็ไปหยิบเอาคนที่พูดได้ออกมาจอร์จฮาวดี้ไงยังมีชีวิตอยู่ตอนนั้นก็ไม่เอาไม่ยุ่งอะไรเราก็เลือกคนที่เสียชีวิตไปแล้วออกมาทั้งหมดเราก็ได้แก๊งของแดงก็จะมีแดงเบเล่มีเปียกวิสุทธิกษัตริย์นะฮะถ้าแก๊งปุ๊ก็จะมีปุ๊เบิร์ดขวดดำเอสโซอะไรตอนนั้นของแก๊งแดงก็มีแหลมสิงห์อีกคนหนึ่งใช่อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยแหละปุ๊ระเบิดขวดเป็นตัวนำกับดำเอสโซเป็นตัวนำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกมาเป็น2แก๊งแบบนี้แล้วก็เริ่มจากการเป็นเพื่อนแล้วก็แตกคอกันไปพี่อุ๋ยเริ่มต้นมันยังไงจากจุดไหนก่อนหลังจากที่เคาะไอเดียกันแล้วข้อมูลดิบจริงๆมันมาจากหนังสือซึ่งหลายคนตอนหลังหลายคนก็บอกว่าพี่เปียกมั่วเอาไม่ได้เขียนจากจริงๆพี่เปียกไม่ได้อยู่ในแก๊งด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยไอ้นั่นก็เป็นเรื่องข้างหลังเพราะว่าเรามีคนและพี่เปียกเขาจะมีชีวิตอยู่ตอนนั้นใช่ไหมแล้วก็มีคนที่นั่งอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นคนนี้ใช่ไหมเราจะปฏิเสธยังไงเราก็เริ่มจากโอเคอ่านหนังสืออย่างละเอียดอีกครั้งแล้วก็ถอดมาว่ามีโครงสร้างไหนบ้างที่เราชอบจากหนังสือเล่มนั้นอันไหนที่ไม่เอาก็ไม่เอาไม่ยุ่งไม่ได้ก็อย่ายุ่งนะก็ถอดเอาจากหนังสือเล่มนั้นมาส่วนหนึ่งมาเป็นเรื่องย่อส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็สัมภาษณ์สัมภาษณ์พี่เปียกเองสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้ที่มีอายุใกล้เคียงกับตรงนั้นว่าแบบว่าเขาไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไงเขามีชีวิตอยู่ยังไงคนอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับเส้นทางนี้แต่ว่าเราต้องการเห็นบริบทรอบข้างว่าเวิลด์ของประเทศไทยตอนนั้นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยผู้คนเป็นยังไงกินอยู่ยังไงใช้ชีวิตยังไงเสร็จแล้วก็พอได้โครงสร้างเราก็มาจัดโครงสร้างเหมือนว่าเราจะเล่าเนี่ยนะ1อย่างนี้2อย่างนี้3นี่ไล่ไปจนจบเรื่องแล้ววิสิตก็รับหน้าที่เขียนคือบทที่มันกลายเป็นบทหนังคือพี่วิสิตรับหน้าที่เขียนรับหน้าที่เพราะว่าวิสิตเป็นคนเขียนหนังสือมานานแล้วเขาเขียนหนังสือมาตั้งแต่เรียนหนังสือแล้วแล้วเขาก็มีภาษาที่สวยงามมีไอเดียอะไรบางหลายๆอย่างที่ดีซึ่งเราก็แบ่งหน้าที่กันชัดเจนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าวิสิตเขียนบทนะพี่อุ๋ยกำกับนะพี่เอกทำโปรดักชั่นดีไซน์นะอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เลยลงตัวกันแบบนี้ช่วยกันจริงๆแล้วตั้งแต่เรื่องบทเนี่ยเราช่วยกันฮะพอเขียนมาเราก็อ่านกันปรับกันแก้กันไปอะไรอย่างเงี้ยช่วยกันจริงๆเราจะช่วยกันตั้งแต่แรกแต่ข้อสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นข้อสำคัญมันอยู่ที่ว่าวงการภาพยนตร์จริงๆในยุคนั้นเนี่ยมันยังไม่มีการทำงานที่มันเป็นระบบจริงๆระบบของ Production House จริงๆที่มันทำให้หนังเรื่องหนึ่งมันดีขึ้นได้ก็คือระบบของการทำงานการวางองค์ประกอบของคนทำงานใช่ครับคือหนังไทยก็ต้องพูดกันตรงๆว่าผู้กำกับก็เป็นใหญ่ผู้กำกับคือกัปตันแล้วก็สั่งทุกอย่างอาร์ตเอางี้เสื้อผ้าเอางี้เอางี้แต่ว่าพอเราทำงานเป็นระบบมันหมายถึงระบบโฆษณาเลยฮะเราก็จะมีคอสตูมดีไซน์เราก็จะมีโปรดักชั่นดีไซน์คุมแผนกศิลปะทุกอย่างให้มันอยู่ในคลองคลองธรรมของมันเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนทำเองแต่เขาก็จะบอกว่าบ้านเป็นอย่างนี้นะหน้าตาเซตเป็นอย่างนี้อุปกรณ์ประกอบฉากทุกอย่างมันอยู่ในยุคนี้มันต้องเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือโปรดิวเซอร์เมื่อก่อนบางไทยก็ไม่มีเราก็เริ่มมีระบบโปรดิวเซอร์ที่ดูแลเรื่องเงินทองอะไรต่ออะไรเข้ามาแล้วก็มีคือทำงานมันมีเป็นระบบมากขึ้นนะแสดงว่าตอนที่พี่อุ๋ยทำก็คือเหมือนกับต้องมาเริ่มเซตระบบตรงนี้ในวงการทำหนังใช่แล้วเราก็มีการถ่ายหนังบนโต๊ะนี่เป็นหลักของพี่เลยเหมือนตอนทำโฆษณาถ่ายบนโต๊ะก็คือว่าทุกคนนั่งอ่านบทพร้อมกันทีมงานทุกคนมานั่งอ่านบทพร้อมกันแล้วก็เริ่มถ่ายหนังโอเคเราจะถ่ายไหนก่อนถ่ายไหนหลังถ่ายไหนเข้าห้องน้ำที่ไหนจอดรถที่ไหนอะไรยังไงคือแก้ปัญหาทั้งหมดบนโต๊ะก่อนที่มันจะเกิดปัญหาจริงที่เราควบคุมไม่ได้เพราะนั้นเราควบคุมปัญหามันก่อนเราก็จะควบคุมงบประมาณได้เราจะควบคุมทุกอย่างได้แล้วก็เป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย2499ลงทุนกันเองไหมครับพี่อุ๋ยขออนุญาตไม่หรือเราไปเสนอไทยเอนเตอร์เทนเมนต์เราไปเสนอให้คุณวิสูตรโดยมีโชว์เรียลเป็นโฆษณาของเราเนี่ยครับเขาก็MV โฆษณาของเรานี่แหละเขาก็งงว่ามันจะทำหนังก็ได้เลยแต่ว่าเราก็พรีเซนต์คือเขาก็บอกเขาไม่เคยเจอนะเราพรีเซนต์หนังแบบพรีเซนต์โฆษณาเลยคือเวลาพรีเซนต์โฆษณามันต้องมีความชัดเจนนะฮะมันต้องมีความชัดเจนในรูปแบบเราพรีเซนต์ทั้งเพลงมีพรีเซนต์ของนักแสดงเราพรีเซนต์ทุกอย่างแล้วก็ปึ้งเดียวเขาหายไปเลยอาทิตย์หนึ่งแล้วเราก็นึกว่าเขาคงไปทำแล้วมั้งพวกเราคงบ้าเกินไปหรือเปล่าพรีเซนต์อะไรกันขนาดนั้นเขาคงไม่เคยเจอแต่ปรากฏว่าเขารู้สึกบอกว่าก็ช็อกอยู่ว่าไม่เคยมีใครพรีเซนต์อะไรแบบนี้ครับแล้วก็เขาก็ถามอยู่ไม่ทำแล้วเหรอบอกกูเห็นคุณพิสูจน์ไม่โทรกลับมาไม่เงียบไปเราก็ไม่รู้ว่าเอาไงคือต่างคนต่างคิดว่าอีกฝ่ายถอยแล้วแต่สุดท้ายก็คือตกลงว่าพี่พิสูจน์ให้ทำสำหรับหนังอ่ะมันคือเรื่องแรกของพี่อุ๋ยแต่นักแสดงแม่งแคสใหม่เกือบหมดหน้าใหม่เกือบหมดมันไม่โดยส่วนมากทำหนังก็คือเอาดาราดึงถูกไหมพี่อุ๋ยเอาดาราแม่เหล็กดึงมาอย่างน้อยไอ้หากูไม่เคยมีประสบการณ์กูขอดึงไว้ก่อนแต่พี่อุ๋ยแบบผู้กำกับก็หนังเรื่องแรกของฉันเว้ยดารากูก็เอาหน้าใหม่เว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดแนวคิดแบบไหนหรือมันตัดสินใจยังไงครับพี่มันเป็นเงื่อนไขฮะอันนี้ต้องยอมรับก่อนว่ามันเป็นเงื่อนไขหนึ่งข้อที่เราเสนอคุณวิสูตรว่าถ้าเผื่อว่าคุณวิสูตรจะซื้อหนังเรื่องนี้ต้องซื้อพร้อมการแคสนักแสดงใหม่ตั้งใจอยู่แล้วครับทำไมอ่ะคือเราบอกว่าแดงเบเล่เปียกวิสุทธิกษัตริย์ดำเอสโซปูระเบิดขวดแหลมสิงห์สอนรามเทพิทักษ์สมชายเข็มกัดไล่ไปไงนะไล่ไปมอสปริพานโน่นนี่นั่นผมไม่เชื่อคนหนึ่งว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหมายถึงว่าพอเอาตัวละครกับนักแสดงมาแมทช์กันมันไม่ได้ทำให้เกิดความเชื่อว่านี่คือแดงใบเล่ใช่คือเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าระบบนักแสดงของเราเนี่ยเราไม่ได้มีระบบเป็นระเบียบโรงเรียนอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกับต่างประเทศที่เขาเปลี่ยนเป็นใครก็ได้หรือถ้าเป็นระดับพี่เอกสรพงษ์เนี่ยเขาก็เทิร์นตึ้งเขาก็เป็นจ่าคนนั้นไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือการแสดงแบบนั้นแล้วก็วิธีการเล่นหนังแบบนั้นเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยจริงๆคือผมเชื่อว่าพอเป็นพี่หนุ่มสอนรามพี่เต๋าสมชายเลงมาอย่างเงี้ยนะฮะไม่ใครกันร้ายก็ตายอีกพี่พิมโมดปราโมทแสงสอนหรือผมก็ติดผมไม่ใช่คนดูติดป่ะไม่รู้อาจจะไม่ติดเลยแต่ผมติดครับผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อในตัวละครแล้วผมเชื่อว่าผมทำงานไม่ได้แล้วก็มันจะทำให้
ไอ้ซิสเต็มที่เราคิดไว้แต่แรกว่านี่คือคุณไม่รู้จักเลยอะแล้วคุณพอโปสเตอร์หนึ่งออกที่มันเป็นช่องนะฮะยาวๆแล้วก็แดงใบเล่ทุกคนมายืนดูกันแบบใครวะ แล้วก็จะจำนะว่าคนนี้ชื่อแดงใบเล่คนนี้ชื่อปุ๊ระเบิดขวดคนนี้แหลมสิงห์คนนี้แต่ไม่จำเลยอ่ะ ครับ แล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยการหาผู้ชายสัก5-6 คนประดับวงการมันน่าจะเป็นเรื่องดี มันไม่น่าจะเป็นเรื่องไม่ดีครับ ไม่กลัวเจ๊งเหรอครับ ก็ทุนเราไม่ได้สูงใช่ปะทุนเราไม่ได้สูงอยู่แล้วนะผมไม่ได้ไปใช้เงินมหาศาลในการเรื่องนี้ เพราะพี่อุ๋ยบอกว่าทางเรื่องประมาณ10 ล้าน ก็กลายเป็นว่าถูกลงไปอีก เพราะว่าขี่ตังเองอะไม่รู้จักเลยอะถูกปะนี่คือหนึ่งในการ management ของเราหนึ่งในการดูแลงบที่เราบอกว่าเราจะเอาเงินคืนให้เขาให้ได้เนี่ยให้ต้นเขาไม่ขาดทุนเนี่ย นี่คือหนึ่งใน นี่คือหนึ่งใน กลยุทธ์เรา กล ไอ ยุ เดี ท ย ธ์ เรา ใช่ แล้วก็เราก็รู้สึกว่าอย่างที่พูดนะฮะเราอยากให้เราเชื่อ ในห้องประชุมเราเนี่ยเราใช้เวลาทำงานเรื่องนี้ประมาณ2 ปีนะฮะในห้องประชุมเราเนี่ยเรามีรูปพี่แดงตัวจริงพี่ปุ๊พี่ดำพี่ตีติดไว้หมดเลยอย่างเงี้ยนะแล้วเราก็บอกว่าแคสติ้งเอาอย่างนี้ฮะเอาอย่างนี้เลย คือให้มันได้เหมือนตัวจริง ไม่ต้องเหมือนหน้านะแต่ว่าคาแรคเตอร์ให้มันเป็นอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งเรายังทำโฆษณาอยู่ตอนนั้นเรายังไม่ได้ทิ้งไปซะทีเดียวนะครับ เราก็ทำโฆษณาททของการท่องเที่ยวอะไรเงี้ย ครับ แล้วตาติ๊กเนี่ยเขาก็มาแคสโฆษณา อ๋อไม่ได้มาแคสหนัง ไม่อ่าแล้วเขานั่งอยู่ผมยาวประมาณไหล่เนี่ยแล้วก็หน้าสิวๆมีเหล็กดัดฟันอยู่ โอ้โห แล้วเขาก็นั่ง พูดสนึกภาพเสียเลย จริงๆ ที่ติ๊กเจ็ดของผม จริง ๆ ๆแล้วก็เขาก็มานั่งอยู่เก็อี้รอคิวขึ้นไปแคสข้างบน ห้อง ครับ แคสอยู่ข้างบน อ่า แล้วเราก็เดินจากห้องประชุมออกมาเราก็เจอเขาเฮ้ยน้องมาทำอะไรอ๋อผมมาแคสทครับแล้วเราก็โอเคลงไปกินข้าวข้างล่างเสร็จเดินขึ้นมาก็เห็นมันนั่งอยู่อีกน้องมานี่ชื่ออะไรชื่อติ๊กครับมาลากเข้ามาเทียบหน้ากับแดงใบเล่ตรงเนี้ย ครับ ติ๊กยืนเฮ้ยใช่เลย เฮ้ยใช่เลยเล่นหนังไหมไม่เล่นครับ ผมจะเรียนหนังสือผมเป็นนักดนตรีเรียนหนังสืออะไรเงี้ย อ๋อไม่เอาด้วยตอนแรก ไม่เอา ไม่เล่น ว้าว ไม่เล่น อ่า ชีวิตผมกำลังแบบ ผมเรียนหอการค้าพี่เป็นนักดนตรีอะ ครับ นักดนตรีเล่นทำวงเล่นดนตรี อ่า ไม่มีเวลาหรอก พี่ติ๊กอะเป็นรุ่นพี่มหาลัยผม ทันกันอยู่ ฮะ ตอนนั้นแกเรียนวิทย์วะมั้ง ใช่ อ่า แล้วกำลังเฟี้ยวๆอยู่อะผมยาวอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่เอา ไม่เอาเราก็บอกว่าไม่เป็นไรเนาะเอาเรื่องย่อไปอ่านก่อนแล้วก็ เพราะพี่อุ๋ยคิดแล้วว่าคนเนี้ย เฮ้ย คือใช่แน่ มันฉายบางอย่างออกมา แล้วก็ยิ่งไปเที่ยวกับรูปพี่แดงตัวจริงยิ่งแบบใช่อะแล้วก็เลยรีบโทรบอกคนที่แคสหนังบอกเอ้ยเนี่ยพี่น้อยผมเจอแล้วลองดูหน่อยเนี่ยเอาบทให้เขาเอาเรื่องย่อยเขาอ่านแล้วอะไรเงี้ย ๆครับ ขอเบอร์ไว้แล้วก็เบอร์ให้คนพี่น้อยแคสติ้งเขาไปดูเขาก็คุยกันเขาไปอ่านบทอะไรมือประมาณ 2-3 วันมันโทรกลับมาพี่ครับยังรับแคสอยู่นะครับแคสอยู่ป่ะครับอะไรผมอ่านแล้วครับพี่โคตรหนุกเลยพี่แล้วมันก็เลยอะไรอย่างนั้นก็เรียกมาแคส สุดท้ายก็เลยได้พี่ติ๊ก แล้ว มา ก็ เป็นแดงใบเล่ ไปถอดเหล็กดัดฟันไปรักษาสิวไปตัดผมไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นขั้นตอน develop นักแสดงไป ดูหลบตัวเข้าไปว่ารัก อันนี้ ษา อันนี้คือที่มาของแดงใบเล่ ครับ ที่เป็นพี่ติ๊กเจด ครับ ซึ่งตอนนั้นโนเนมมาก แล้วตอนนี้คือพี่ติ๊กซุปตาไปแล้ว อะซุปตาไปแล้วอะแล้วคนที่มาแคสบทนี้มีเยอะมากนะโจอี้บอยโอ้ยคนดังเต็มไปหมดเลยมาแคสเรื่อง แต่พี่อุ๋ยมองว่ามันยังไม่ใช่ใช้คำนี้มันยังไม่แมทช์กับตัวละคร ใช่ครับยังไม่ ขอศาสตร์ความรู้ได้ไหมครับ ครับ ในการที่เราจะมองนักแสดงสำหรับหนังหรือซีรีส์ของเราสักหนึ่งเรื่องเนี่ยเรามองยังไงครับ พูดยากมากเลยนะนี่จากสารภาพจากใจจริงนะความเชื่ออย่างเดียวเลยคือเรารู้สึกว่าเราเชื่อว่าคนนี้เป็นอย่างนี้ได้คือเวลาเขาแคสติ้งอ่ะคนตัวละครตัวนึงเนี่ย ครับ มันจะแคสมาไม่รู้ว่า30-40 คน50 คนยังไงก็ตามแต่มาถึงมือเรามันจะเหลือประมาณ5 คนตัวละครละ5 คนแต่อย่างพี่ติ๊กเนี่ยไม่ต้องมีโนมินีเลยไม่ต้องมีคนอื่นเลย คุณยืนมา ผมลิขิตมันพามาเจอจริงๆ ใช่แล้วผมเลือกคุณไปแล้วด้วย เลือกคนแรกเลยด้วย
อย่างอัตภพรอย่างเงี้ย ครับ นะครับผมที่เคยทำงานกับอาภูลพ่อเขาเนี่ย ครับ แล้วผมก็เจอเขาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าน้องคนนี้น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยมีความสามารถแล้วก็หน้าตามีบุคลิกที่ดูน่าสงสารก็ได้จะดูน่าสงสารก็ได้จะดูเป็นคนที่มีคาแรคเตอร์แบบที่มันรักเพื่อนที่มันห่วงเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็ทำได้ คือสามารถมีหลายบุคลิกได้ ใช่ใช่ อ่า นะฮะแล้วก็อย่างตัวต๊อกเนี่ยโอ้โหพลังมันเหลือเฟือจริงๆแล้วเขาก็ทำให้เราเห็นว่าเขาเป็นแดนเซอร์นี่เขาเป็นแดนเซอร์เจเตลินอ่ะเขาโอ้โหแข็งแรงมากมันจับเสาตั้งเสาไฟฟ้าตั้งมันจับปุ๊บตัวตรงขึ้นไปเป็นธงอย่างเงี้ยคือแบบมันมาโชว์อยู่หน้าออฟฟิศพี่อ่ะโชว์ทั้งวันเนี่ยแบบกูเลือกมึงแล้ว ไม่ต้องมาเต้นโชว์กู แล้วก็อย่างดัมเอสโซอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาขรึมพูดน้อย แต่ว่าคาแรคเตอร์มันโคตรจะไทยแล้วก็ชัดมีความชัดเจนในความเป็นไทยของเข้มพูดไม่ต้องเยอะนะเก่งชาติชายเขาก็เป็นคนแบบนั้นเลย ครับ ซึ่งมันก็จะใช่อย่างที่เราวางคาแรคเตอร์กันไว้ พอได้นักแสดงชุดนี้มาพี่อุ๋ยต้องเดเวลลอปนักแสดงเยอะไหมครับ เยอะครับนั่งคุยกันตลอดเวลา อันดับแรกเลยคือ พอครบทีมปุ๊บผมแจกปืนก่อนเลย พกทุกวันพกทุกวินาทีที่มึงพกได้ยกเว้นมันเข้าห้องน้ำถอนเกงเขาเลิกพกคือนี่คืออวัยวะบอกนี่ไม่ใช่อาวุธ นี่คืออวัยวะ นอกซีนนะ ใช่ฮะก็การบ้านคือคุณไปพกปืนอยู่2 เดือน เอาแม่งให้จำไม่ได้ว่าการพกปืนจริงๆมันเป็นยังไง คือไม่ใช่เดินแล้วรู้สึกแม่งมีอะไรค้ำพุงอยู่ หรือมันมีอะไรค้ำหลังอยู่เงี้ย ครับ พกยกเว้นไปโรงเรียนอะ ม ทำอะไรก็พก อันนั้นคือหลักสูตรที่1พกปืน2 เดือน อ่า ปืนน้ำหนักจริง ไม่ใช่ปืนจริงนะฮะแต่ปืนน้ำหนักจริงไม่ให้พกทุกคนก็ต้องพกปืนกลับมาเดิน อุ้ยโคตรเจ๋งเลยอ่ะ เดินมาออฟฟิศนี่พกปืนกันเป็นแถวเลย แล้วก็แบบ อ่า ให้ไปยิงปืนกันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพกเนี่ยจำเป็นเพราะว่าเรารู้สึกว่าพวกนี้เขาพกปืนตลอด แล้วทำยังไงให้มันเป็นอวัยวะ เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่ส่วนเกินอ่าอันนี้อันแรกแล้ว2ก็คือก็มาทำความเข้าใจกับบทพร้อมๆไปพร้อมๆกันว่าคาแรคเตอร์คุณเป็นอย่างนี้ข้างในแต่สำคัญที่สุดสิ่งที่พี่ทำคือก็คือว่าพี่ทำในสิ่งที่หนังไม่ได้เห็นด้วย คือตั้งแต่เด็กมันเป็นไงมันเป็นคนไงมามันเรียนหนังสือหรือเปล่าพ่อแม่มีฐานะใดมีพี่น้องหรือไม่ อันนั้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นคาแรคเตอร์แบ็กกราวด์ คาแรคเตอร์แบ็กกราวด์ของตัวละครที่พี่ท ครับ ำแล้วคุณต้องไปทำกันบ้านอันนี้มา แล้วมาเล่าพี่ฟังด้วยว่าคุณเป็นใครทำอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มค่อยๆปรับจากความรู้ดอกดอยของเราเนี่ยก็พยายามจะสร้างไป เพราะว่าพี่ก็ไม่เคยเรียนการแสดงในตอนนั้นในเรื่องแรกไม่เคยเรียน ก็เลยทำตามความเข้าใจของเรา สิ่งหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้มันแตกต่างมากๆก็คือ มันเป็นความพรุ่งพล่านมาเกือบ 20 ปีตั้งแต่ทำมิวสิกวิดีโอตั้งแต่เราตั้งชมรมวันศุกร์กันที่โรงเรียนแล้วเราอยากทำหนังกันนะแล้วมันก็พอสั่งสมประสบการณ์จากมิวสิกวิดีโอสั่งสมประสบการณ์จากโฆษณา เรามีสิ่งที่เราสามารถจะใช้เล่าหนังได้สารพัดเลยเหมือนที่เมื่อกี้บอกพี่ว่า เราเคยใช้สไลด์มัลติวิชั่นทำมิวสิกวิดีโอเราเคยใช้ภาพนิ่งเราเคยทำเรื่องนี้มันใช้ทุกอย่างที่เราเป็นประสบการณ์ของเราเลยพี่จะจำได้ว่าเรามีภาพนิ่งในหนังตอนเขาเปิดบาร์กัน ใช่ ใช่ นะเรามีวิธีการขาวดำเรามีวิธีการเล่าแฟลชแบ็กย้อนไปย้อนมา เรามีนาร์เรเตอร์พูดในหนังเป็นเสียงเปียกวิสุทธิกษัตริย์อธิบายตลอดเวลาในเรื่องยุคสมัยในเรื่องความรู้สึกในเรื่อง พอพี่อุ๋ยเล่าแบบนี้มันเห็นภาพชัดมากนะครับว่ามันใช้ศาสตร์ของโฆษณาก็เยอะมากเนาะ มากครับ ไอการทำหนังเนี่ยมันสั่งสมมาตั้งแต่วันตั้งชมรมวันศุกร์กันมา ใช่ เอาง่ายๆ มันก็คือฝันแหละ ใช่ครับใช่ครับ แล้วพอได้ทำก็ทุกอย่างที่มีก็ใส่ลงไปให้หมด ใส่ไว้ให้หมด คือแต่เรียบเรียงมันให้ดี ครับคือพอบทมันเสร็จแล้วอะไรมันเสร็จแล้ว เราก็ไปทำกันพี่ก็ไปทำกันบ้านพี่อุ๋ยไปทำกันบ้านทุกคนไปทำกันบ้าน ครับ แล้วกลับมาพี่ก็บอกว่าเฮ้ยซีนนี้แล้วภาพนิ่งดีกว่าเล่าด้วยหนังมันไม่เท่ว่ะคือเรารู้สึกว่าความเท่มันอยู่ที่เมื่อก่อนมันยังเป็นภาพนิ่งขาวดำอะไรเงี้ยนะครับ เห็นทหาร GI เห็นแล้วก็เห็นเงินมันโยนนะแบบหมู่เชียนเป็นคนโยนเงินขึ้นมาไอ้พวกนี้แฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยคือเราเล่าด้วยวิธีนี้ดีกว่าไหมเราจะเล่าบาร์เล่าคาสิโนอันเนี้ยเราเล่าด้วยวิธีนี้แล้วมันสั้นมันง่ายมันเร็ว ครับ มันกระชับทำให้หนังมันไม่ยาวเกินไปอะไรแบบเนี้ย อ่า เฮ้ยอันนี้เล่าขาวดำนะเฮ้ยอันนี้เป็นแฟลชแบ็กนะย้อนไปให้พี่เปียกเป็นคนมาเล่าก็เราก็จะเห็นเปียกวิสุทธิกษัตริย์มาวางแผ่นเสียงมาหยิบไม้ทีอะไรนู่นนี่นั่น
คือมันก็เป็นวิธีการที่เราจะแบบเล่าย่นเวลาให้มันสั้นลงด้วยการใช้ dialog ในการบรรยาย narrator บรรยายไปเรื่อยๆเข้าใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยในยุคสมัยที่ปืนมันหายากกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วไอเดียในการที่เอาอาเปียกตัวจริงมาเป็นเนเรเตอร์นี่อันนี้ก็คือความตั้งใจมากๆเหมือนกัน ใช่ครับความตั้งใจ เพื่อเพิ่มความเชื่อเหรอ ใช่เพื่อเพิ่มความเชื่อ แล้วก็สำคัญที่สุดมันเหมือนกับก็คนนี้เขายังอยู่อะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันจะไปไหนแล้วเรื่องนี้มันต้องอยู่นี่แหละตัวจริงเขายืนอยู่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราพูดถึงเจมส์ดีนใช่ไหมฮะ กำลังจะถาม พอเราพูดถึงเจมส์ดีนมันก็เป็นเรื่องของยุคสมัยมันเป็นเรื่องที่มันแล้วมันก็ส่งต่อตั้งแต่ไอ้แดงมันห้อยมาจนพี่เปี๊ยกเขายังมาห้อยอยู่ตอนอะไรอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องการส่งต่อเรื่องยุคสมัยเพื่อจะให้คนเนี่ยเพื่อไงว่าอินไปกับสิ่งเฮ้ยมันมีจริงๆเว้ยเฮ้ยเพลงเอลวิส มั ก็ น ถู มี ก ซิมโบลิกที่มันเชื่อได้มันมีตัวตน ใช่เพลงเอลวิสก็ถูกใช้1 2 5เพลงในหนังนะฮะซึ่งก็ตอนแรกก็กังวลมากเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไรถึงไม่ไรแต่ครับวันนั้นกับวันนี้มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงคือวันนั้นเนี่ยเราติดต่อลิขสิทธิ์ของเพลงเอลวิสไปเนี่ยถ้าใช้ออริจินอลมันจะอยู่ที่ประมาณ100,000 กว่าบาท200,000 กว่าบาทต่อเพลงแต่พอพี่บอกว่าพี่ไม่ทำออริจินอลพี่ทำใหม่พี่ rearrange ทั้งหมดครับมันเป็นเทคนิคเพราะว่าเราเท่ากับว่าเราอะซื้อลิขสิทธิ์แค่ในส่วนเนื้อร้องทำนองมาเราไม่ได้ซื้อมาสเตอร์ใช่ไม่ได้ซื้อเสียงเอลวิสมามาร้องเองคนไทยร้องเพลงก็ถูกทำใหม่เหรอฮะถูกทำใหม่ฮะลอกมาทุกเม็ดแต่มันเซฟต้นทุนไปได้มหาศาลถูกต้องครับถูกต้องเพราะว่าถ้าใช้เพลงเดียวยังกัดฟันแต่นี้พอมัน5เพลงมันก็ไม่กล้า5เพลงยังไม่เท่ากับเพลงหนึ่งที่เอามาเซอร์มาเลยโอ้ยพี่อุ๋ยเซอร์พี่อุ๋ยคำนวณทุกอย่างหมดเลยอ่ะเพราะว่าเวลาทำโฆษณาเวลาลูกค้าบอกว่าอยากใช้เพลงนี้เนี่ยครับแล้วก็ต่อรองราคาแล้วไม่ได้เนี่ยเราก็รีเอเลนใช้วิธีเดียวกันเราก็ทำขึ้นมาใหม่ทำไมถึงเป็นเจมส์ดีนในการที่เป็นซิมโบลิกหรือไอดอลของแดงเวลาเราทำงานเนี่ยเราชอบรีเสิร์ชพอเรารีเสิร์ชเวิลด์ของประเทศไทยตอนนั้นเนี่ย GI มันมาครับGI มาก็มีเจมส์ดีนมาในยุคเดียวกันแล้วเจมส์ดีนก็ตายในยุคสมัยนั้นจริงๆเราก็รู้สึกว่าการมีฮีโร่ในใจของคนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราก็เป็นอ่ะเมื่อก่อนเรารักใครสักคนแล้วเราก็แบบเราก็อยากรู้จักเราก็อยากห้อยรูปคนนั้นเราก็อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นผมว่ามันเป็นเรื่องของยุคสมัยที่มันพอมันสามารถรีเลทกับคนดูได้มันรีเลทกับคนในยุคสมัยนั้นได้เนี่ยมันเท่ดีเพราะว่ามันเท่ดีแล้วทุกคนก็ผมใช้คำว่าทั้ง touching ทั้ง perceive กับมันได้ด้วยว่ามันคือประมาณนี้พี่อยากเล่าเรื่องหนึ่งวันแรกที่เราเปิดกล้องคือไอ้ความเคยชินของเราเนี่ยก็นั่งเปิดกล้องซีนแรกคือซีนที่แดงมันแทงลูกค้าแม่ครับแทงคนมาเที่ยวนั่นเป็นซีนเปิดกล้องแล้วก็ไปนั่งหน้ามอนิเตอร์ตัวเล็กๆนะเมื่อก่อนมันมอนิเตอร์มันเล็กๆขาวดำเล็กๆแล้วนั่งดูลูกค้าหายไปไหนความเคยชินที่ถ่ายโฆษณาต้องมีลูกค้ามันมีลูกค้าเต็มเลยนี่ลูกค้ามันไม่มาบอกไม่ใช่นี่กูถ่ายหนังนี่ว่าไอ้เหี้ยนี่กูแล้วกูไม่ต้องฟังพวกมันแล้วไม่ต้องฟังใครแล้วเว้ยคิดอย่างนี้เลยแบบกูไม่ต้องฟังใครเว้ยแบบไม่ตัวกูแล้วมันเหมือนถูกปลดโซ่ตรวนถูกต้อง I'm free now I'm free แล้วแบบไม่ต้องมาบอกว่าย่ามันสั้นไปนะคะไม่ต้องมีแบบนี้มีดมันยาวไปหรือเปล่าหรือขยับ3 ล้ออันนี้ไปซ้ายนิดนึงไหมมันไม่มีใครมาพูดอะไรงี่เง่าอย่างนี้หลังเราอีกแล้วโหดีใจมากเลยแล้วก็แบบว่าคราวนี้เลยแบบเฮ้ยไม่ต้องฟังใครเลยเว้ยนี่ต้องใช้วิจารณญาณของตัวเองแท้ๆล้วนๆกับอีกวันหนึ่งนี่คือวันแรกที่เปิดกล้องกับอีกวันหนึ่งวันที่หนังฉายวันแรกรอบสื่อมวลชนก็จะมีรอบสื่อมาก่อนพี่ไม่ได้ดูหนังเลยนะวันนั้นพี่ไปอยู่ในห้องน้ำไปรอคนดูไอ้เด็กหนุ่มๆที่มันมานั่งดูหนังเด็กผู้ชายแม่งออกมาแม่งก็เข้าห้องน้ำหลอกหนังเลิกไงเข้าห้องน้ำกูดำเว้ยพี่เอาน้ำมากูแดงพอแล้วเลยคือสำหรับพี่แม่งพี่นี่แหละนี่คือความสักเซสของหนังรู้สึกแบบนั้นเลยว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่เราวางมาตั้งแต่แรกว่าเราจะทำแฟชั่นในหนังนั้นด้วยเพื่อให้แฟชั่นเหล่านั้นมันติด
คนดูมาแล้วทุกคนอยากเป็นตัวละครนี่คือไฟนอลของพี่แล้วคือโอ้โหนี่คือความสำเร็จ มัน over expect ด้วยซ้ำเพราะว่านอกจากคนจะอยากเป็นแล้วอะ culture บางอย่างในยุคที่ 2499 ฉายอะผมจำได้เลยผมเอาแค่ผมอะพี่อุ๋ยยังแม้แบบว่าแต่ก่อนก็นี่ไงเอาบุหรี่ไว้นี่เลยว่ายเดินว่ายมันแบบมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับพี่อุ๋ยวัยรุ่นเราจะรู้มันเหมือนยอดมนุษย์5 สีอะคนนี้อยากเป็นคนนี้คนนี้อยากเป็นคนนี้แต่นั่นคือจบละสำหรับพี่อุ๋ยแต่ว่ามันระหว่างทางมันก็มีประสบการณ์ตรงจากชีวิตของพวกเราของพี่เนี่ยเป็นส่วนใหญ่ที่แบบคือตอนเด็กๆเราจะคุกคีตีโมงกับคนที่สายดาร์กๆหน่อยอะไรเงี้ยแถวบ้านอะไรเงี้ยเราก็จากรุ่นพี่บ้างรุ่นน้ารุ่นอะไรเงี้ยคือคนสมัยก่อนเขาเป็นนักบู๊จริงๆนะคือในบทมันไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอกแต่เราคุ้นเคยอย่างนี้เราก็บอกว่าเฮ้ยเราทำอย่างนี้ดีกว่าเขาเอาปืนจะไปซ่อนที่ไหนล่ะเนี่ยอยู่ใต้ตุ่มนี่เรื่องจริงอะไรเงี้ยเราก็อธิบายให้บอกว่าเฮ้ยเราเคยมีประสบการณ์นี้นะมีเคยเห็นอย่างนี้มานะเคยเห็นอันนั้นมาอะไรเงี้ยไอ้ชักลิ้นชักขึ้นมามีปืนเงินเนี่ยเราก็เห็นกับตามาว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆคนเมื่อก่อนเขานักเลงเมื่อก่อนเขาเป็นอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นต้องไปคิดแค่อยู่ในบท execute มันสามารถออกมาจากประสบการณ์แบบนี้ได้ไอ้นี่แม่งเถื่อนมึงจะยิงแม่งต้องยิงให้ตายถ้าแม่งไม่ตายมึงเราตายจำไว้อะไรพวกนี้อยู่ในบทไหมพี่อุ๋ยคือ2499อันธพาลของเมืองถ้าเอากลับมาสมมติถ้าพูดกันในยุคนี้นะเป็นหนังที่มีแม่งเยอะชิบเป๋งเลยอะ คือมีมันคือประโยคจำอะประโยคฮิตแต่ว่ามันอยู่บ้างไม่อยู่บ้างอย่างเป็นเมียเราต้องอดทนอันเนี้ยไม่อยู่มันมายังไงฮะคือสดกันอย่างเงี้ยเหรอคือพี่สิทธิ์เขาเขียนมันมีไกลๆอะไรบางอย่างแต่รู้สึกว่ามันยาวกว่านี้ครับมันไม่ได้โป๊ะอยู่อย่างเงี้ยมันยาวกว่ามันมีการอธิบายบางอย่างเงี้ยแล้วเวลามันไม่พอเรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันต้องกระชับแล้วมันไอ้แดงเหน็บปืนฟาดเป็นเมียเราต้องอดทนจบเลยอะไรเงี้ยแบบว่ามันคมดีอ่ะโคตรนักเลงอ่ะมันคมดีมันพอดีอะไรอย่างเงี้ยแม่งใช้กันจนถึงทุกวันนี้ ไม่แล้วมันมีอีกหลายประโยคมากนะครับพี่อุ๋ยครับคือเช่นอะไรนะที่หมูเชลล์แถวนี้แม่งเถื่อนอันนี้แม่งเถื่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้หรือตอนที่เอาปืนให้แดงเงี้ยถ้ามึงจะยิงให้ตายยิงไม่ตายเราตายอะไรเงี้ยคือพวกนี้คือทั้งบทมันก็มีไกด์มีฮะแต่ว่ามันก็อย่างที่บอกฮะความยาวความสั้นเราก็ต้องมาทำให้มันกระชับให้มันอยู่ให้มันอยู่ในไม่งั้นจะพูดเป็นหนังพูดมากอ่ะเราหนังคือพี่เป็นคนที่ทำหนังไม่ค่อยชอบพูดทำหนังภาพเล่าเรื่องชอบใช้ความรู้สึกมากกว่าอะไรเงี้ยวันนี้ก็พยายามจะพอมันมีประโยชน์ยาวๆมาเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นนะครับเพราะแบบตอนไปเขียนแม่งคิดอะไรก็ไม่รู้เขียนยาวเหยียดเลยพอเอาจริงๆแล้วแบบพูดเท่านี้พอละคือด้วยบริบทเวลาเพราะอย่างนี้ฮะเวลาเราเขียนบทอะเราจินตนาการแล้วเรายังจินตนาการไม่ออกว่าตัวละครเขาจะทำอย่างนี้ได้ยังไงเราก็จะต้องเขียนอะไรลงไปเพื่ออธิบายเรื่องราวตรงนี้ให้เราเห็นชัดที่สุดแต่เมื่ออยู่ในปากนักแสดงแล้วเนี่ยหน้าเขาไปหมดแล้วบางทีไม่ต้องพูดอย่าพูดเลยไม่ต้องพูดแล้วแค่นี้ก็รู้แล้วเชื่อแล้วเชื่อแล้วว่ามันรู้สึกแบบนี้ไปแล้วไม่ต้องพูดอีกซึ่ง2499มันครบหมดแล้วครับเป็นหนังที่แบบแต่อุปสรรคประกอบครบแต่อุปสรรคเยอะมากนะผมว่าจะถามเหมือนกันว่าในขณะที่มันเป็นปรากฏการณ์ได้ขนาดนี้มันเจออะไรบ้างพี่อุ๋ยโอ้ยเยอะแยะคืออย่างตัวละครตัวแรกก่อนคือพี่ติ๊กเนี่ยเขาก็เรื่องแรกของเขาใช่ไหมเขาคนที่ไม่เคยเล่นหนังเนี่ยการคอนโทรลอารมณ์ที่มันจะต้องถ่ายสลับไปสลับมาคือเราไม่ได้ถ่ายซีนที่1จนถึงซีนที่100ใช่ไหมเราก็เอา50ขึ้นมาเอาอีกแล้วเป็นคิวเป็นอะไรก็แล้วแต่คิวบาร์นี้แม่งถ่ายอยู่6ซีนก็จริงแต่ว่ามันมีซีน30 50 18อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เรียงกันคือมันไม่ได้ใช่มันไม่ได้คอนติเนียไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการคอนโทรลอารมณ์ของตัวละครมันขึ้นอยู่กับเราแท้ๆเลยแล้ววันหนึ่งพี่ติ๊กแม่งอกหักในชีวิตจริงแล้วเราต้องมาเข้าซีนอย่างเงี้ยผู้ช่วยแม่งวิ่งขึ้นไปบอกพี่ติ๊กร้องไห้อยู่ข้างสระน้ำมึงร้องไห้ทำไมวะไม่มีใครรู้ใช่ไหมกูวิ่งมาดูมันกินเบียร์อยู่ร้องไห้อกหักชิบหายแล้วพรุ่งนี้มึงกับกูแม่งลุยกันแล้วแบบเอาไงวะเฮ้ยมึงเป็นไงเอาไง
เดี๋ยวดูพรุ่งนี้พี่เดี๋ยวดูพรุ่งนี้ตาบวมเลยแบบเอาไงดีว่าเราก็มือใหม่อ่ะ ก็หนังเรื่องแรกของพี่อุ๋ยด้วยเหมือนกัน แล้วเราก็ เชี่ยกูต้องทำยังไงกับมันวะกูต้องคอนโทรลไงวะก็แบบว่าเอาช้อนไปแช่เย็นมาประคบตา ทุกเทคนิค ดูคือไม่ได้ยินมาอย่างนี้แล้วก็มัน ครับ ตาเหือตามันจะหายบวมอะไรอย่างเงี้ยคือจะใช้วิธีตีไปตีเขาเรียกฉาก13 ห้างเราก็คิดว่าเราฉลาดมากเรียกชักกล2 โรงเรียนมาเจอกันที่มันไม่ถูกกันนะครับ ที่เราถ่ายที่พนั อ๋อหมายถึงว่าเอ็กซ์ตร้านะ เอ็กซ์ตร้า อ๋อเอาช่างคนที่ไม่ถูกกันจริงๆมาเลยคุณพี่อุ๋ยโหดว่ะ เกิดมันตีกันจริงๆกันทำไง แล้วก็ซ้อมโอ้โหแล้วมันมีวันซ้อมใช่ไหมพรุ่งนี้ถ่ายจริงวันนี้ซ้อมก็มาโอ้โหมันก็หน้าตาขมึงเกลียวกันมาเลยแบบไม่ถูกกันอย่างนี้เราก็ทุกอันเปลี่ยนให้เป็นแบบม็อกอัพนะไม้เมยม็อกอัพหมดนะไม่มีอะไรของจริงนะอย่าหลุดของจริงนะเว้ยเช็คดีๆให้ผู้ช่วยเช็คดีๆกันตีไปก็วิ่งต้องตาโอ้มันยิ่งหายเลยตอนซ้อมมันโคตรมันเลยวันซ้อมแบบโคตรหนุกเลยชอบมากไอ้ตึกดีหมดเลยแบบโอเคดีสบายใจแล้วพรุ่งนี้ถ่ายได้พอวันนี้ช้าขึ้นมาปุ๊บมีกล้องมาตั้งบนแพลตฟอร์มมันมีอุปกรณ์การถ่ายหนังมีไฟมีคนตีกันเชี่ยกล้องดัง เล่นหนังไงเมื่อวานไม่ได้เล่นหนังไง เมื่อวานกูจะซัดจริง เพราะว่ากล้องดังแอคชั่นเชี่ย กูต้องยังไง ง วะ งกันหมดเลยแบบแล้วมีแล้วก็เราก็ให้มันไม่ตีกันว่าคัดมันมีคนเดินมาหาพี่ประมาณ10 คนครับ พี่ครับลืมไปว่าเดี๋ยวอยู่ในหนังนะเดี๋ยวพ่อด่ามาตีกันอะไรเงี้ย มีด้วยเหรอวะอะไร ไอ้เหี้ยก็มึงบอกพ่อถือว่ามึงเล่นหนังไง มาตีกันเดี๋ยวพ่อด่าลาออกไปอีกอะไรอีกก็ต้องไปกล่อมกันเข้ามาอะไรก็แล้วก็เชียร์อัพกันใหม่ว่าแบบอย่างนั้นนะอธิบายกันอยู่ครึ่งชั่วโมงว่ามันจะกลับมาตีกันได้ ผมชอบ Art Direction มากเลยอ่ะหมายถึงแบบฉากโอ้ยอันนี้ต้องยกให้พี่เอกเขาเลยครับเขาเจ้าพ่ออยู่แล้ว แบบมันทำให้เราเชื่อว่ามันคือยุคนั้นนะครับ เขารางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทยอ่ะ แล้ว พอมีหนังเอกทำทีไรทุกคนไอ้พวกอาร์ตไดเด็กๆน้องๆมันโอ้ยอาจารย์แม่งทำเรื่องนี้อีกแล้วกูจะได้รางวัลกันแล้วที่บอกว่าแบบว่าเชี่ยปีนี้ไปชิงกับพี่เขาพี่แม่งเราไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยมันสวยงามและมันทำให้เราเชื่อ ครับคืออย่างที่บอกพี่เอกคือพี่ไม่เคยเรียกตัวเองว่าเป็นผู้กำกับการแสดงเลยนะพี่เรียกตัวเองว่าเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ตลอดนะเพราะเรารู้ว่าเราใช้ศิลปะทุกแขนงในการเล่าเรื่องเราไม่ได้ใช้แต่การแสดงเราไม่ได้อยู่นักแสดงอย่างเดียวนะพี่ก็จะอยู่กับองค์ประกอบอื่นๆในหนังเฮ้ยแสงมันควรจะเป็นอย่างนี้มุมกล้องมันน่าจะอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยแล้วก็ไอ้ซิมโบลิกบางอย่างเนี่ยที่พี่เอบอกนะเราก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้มันใช้ซิมโบลิกอย่างนี้ได้มันเล่าด้วยวิธีเล่าด้วยแสงได้นะมันเล่าด้วยเซตได้ด้วยนะ ผมจำภาพแบบตอนที่ปุ๊กกับดำแม่งไปพังบาร์แล้วแม่งพังบาร์เสร็จปั๊บแล้วพอขึ้นซีนใหม่แล้วแบบภาพพี่อุ๋ยมันคือภาพแบบปากขวดเหล้าที่แบบโคสอัพชิบหายที่แม่งแตกแล้วแบบเหล้าแม่งหยดเลยเชี่ยแล้วแม่งคัดต่อมาเป็นภาพเจมส์ดีนที่แม่งกระจกแตกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเนี่ยผมคนลุกอ่ะคิดได้ไงตั้งใจมันเป็นเรื่องความตั้งใจคือใช้ภาพเล่าเรื่องใช่ครับใช้ภาพเล่าเรื่องความชิบหายมันบังเกิดตรงนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆบาร์มันเล็กนิดเดียวเองนะสตังค์มันไม่ได้มีเยอะเราก็ทำได้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่พอเราต้องทำอะไรน้อยๆบนงบประมาณที่จำกัดเราก็พยายามจะเล่าอะไรที่มันโคสอัพที่มันปุ้งปังแล้วไปเลยอะไรอย่างเงี้ย2499พอมันเริ่มเข้าโรงฉายไปแล้วกระแสที่ฟีดแบ็กกลับมาหาพี่อุ๋ยครับมันมีฟีดแบ็กอะไรอย่างไรทั้งดีและไม่ดียังไงบ้างไหมคือไม่กล้าดูไม่กล้าอยู่ไปดำน้ำหนีไปเลยอย่างเงี้ยเหรอไปเลยหนังก็จะเข้าหนีไปดำน้ำไม่กล้ารู้อ่ะไม่อยากรู้อ่ะเพราะอะไรอ่ะพี่อุ๋ยไม่มันลุ้น คือพูดตรงๆกลัวเขาเจ๊งแต่จริงๆแล้วบนความรู้สึกจริงเรามีความมั่นใจในระดับหนึ่งนะว่าอย่างน้อยมันเป็นหนังอย่างที่เราต้องการจริงๆเราอยากได้แบบนี้แหละไอ้เพลงแบบนี้แหละไอ้
ไอ้ซาวแบบนี้แหละไอ้การแสดงแบบนี้แหละ คือทุกคนก็บอกก็มันก็มีพวกนักวิจารณ์ที่บอกว่าโอ้ยสติ๊กแม่งเล่นห่วยอะไรเงี้ยคือเราเข้าใจนะแต่ตอนนี้ไอ้อื่นๆมันเขาจะไม่ห่วยได้ไงมันมีอาจารย์ของมันก็ห่วย อาจารย์มันก็ทำหนังเรื่องแรก ใช่ไหมแต่ว่าโดยองค์ประกอบอื่นๆ โดยรวมของหนังเนี่ยภาพโดยรวมของหนังเนี่ยมันสำหรับเรารู้สึกว่ามันก็นำพาหนังนี้ไปในจุดที่มันควรจะเป็นอย่างที่เราอยากให้มันเป็นด้วยนะถ้าถามว่าข้อผิดพลาดของมันคงเต็มไปหมดอะแต่ว่าเราก็มีความภูมิใจกับมันว่าเป็นข้อผิดพลาดที่เต็มไปด้วยความสุข เต็มด้วยความสุข แต่หนีไปเลยเหรอหนีไปดำน้ำเลย ไปดำน้ำเลยไม่อยากรู้จนกระทั่งหนังเข้าไป4 อาทิตย์แรก4 วันแรก ครับ ขึ้นมาจากดำน้ำเลยเสียงโทรศัพท์ดัง ผมว่าเขาโทรมาก่อนนะ คุณวิสูตรคุณวิสูตรไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ ชิบหายแล้วชิบหายแน่ๆอะไรเงี้ย กูโดนแล้ว โดนด่าแล้ว กลับไปทำโฆษณาก็ได้วะ คิดอย่างนี้เลยทำอะไรต่อดีว่าก่อนแล้วรับเลยนะแบบคิดไปเรื่อยคุณหนุ่ย4 วันแม่งเท่าไหร่วะ4 วันไป30 ล้านแล้วมั้งตกใจแบบฮะจริงโทรศัพท์หล่นตกใจจริงๆตกใจจริงคือตกใจจริงมันไม่เคยเป็นอย่างนี้มามันเกินคาดนานแล้วมันหนังมันคือหนังไทยตอนนั้นมันกำลังซบเซาไปในระดับหนึ่งแล้วเพราะว่าหนังมันทำซ้ำกันมันกลายเป็นแบบโคตรฮิตขึ้นมา4 วัน 30 ล้านแถมโทรศัพท์ตกด้วยก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องคุยอะไรกันต่อแล้วกันช่างไปแล้วกูดำน้ำต่อเลยกูลอยตัวแล้วแต่ว่าก็กลับมาพอเสร็จเพราะว่าก็รีบกลับมาจากซิมิลันกลับมาแล้วก็มานั่งดูหนังกับคนดูอีกรอบอะไรเงี้ยก็เพื่อจะให้รู้ว่าเขาฮือฮากันตรงไหนเขาอะไรยังไงก็ปรากฏว่าก็มีความสุขดีว่าทุกคนก็ตอบรับผลตอบรับเป็นอย่างดีทำไมหนังเรื่องนี้มันถึงฮิตมันฮิตด้วยปัจจัยอะไรความแปลกใหม่เลยมาอันดับแรกคือวิธีการเล่าหนังที่แปลกใหม่ถ้าเผื่อว่าย้อนกลับไปดูหนังก่อนหน้านี้ดูรายชื่อมันก็ได้นะหนังกระโปรงบานขาสั้นหนังเอสเป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะมีวิธีการที่ไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะในการใช้นักร้องมาเป็นเล่นท่าเอกนางเอกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เรื่องราวก็ชีวิตก็วนเวียนอยู่กับเรื่องแบบเนี้ยมันไม่ค่อยไปไหนมันไม่ค่อยได้หายไปไหนปรากฏว่าเรื่องนี้มันเป็นเหมือนกับรสชาติใหม่ๆของคนดูมันเป็นรสใหม่ที่ทุกคนไม่เคยกินแล้วก็วิธีการเล่ามันก็ใหม่นักแสดงมันก็ใหม่มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเห็นอะไรแบบเนี้ยมีทั้งเพลงเอลวิสมีภาพขาวดำเราใช้ทุกอย่างจริงๆที่จะเล่าหนังเรื่องนี้ให้มันแตกต่างออกไปไอ้ความแตกต่างเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญที่สุดซึ่ง2499อัธพันธ์คลองเมืองคือนอกเหนือจากกระแสที่มันเกิดขึ้นความฮิตในประเทศไทยหมายถึงว่าในพาร์ทของกล่องก็รุนแรงเหลือเกินเพราะปีนั้นพี่อุ๋ยก็ได้พุ่มกับยอดเยี่ยมใช่ไหมครับหนังยอดเยี่ยมกำกับศิลป์ยอดเยี่ยมเขียนบทยอดเยี่ยมใช่ไหมครับแล้วยังไม่นับไปที่ไปฉายเมืองนอกได้รางวัลจากเมืองนอกเยอะมากเมืองนอกเขาคอมเมนต์ฟีดแบ็กกลับมาโดยประมาณว่ายังไงยุคนั้นมันเป็นยุค post modern หนังมันเป็น post modern ของวงยุคสมัยนะคือพุ่มกับหลายคนในต่างประเทศก็ทำหนังประมาณนี้ทำหนังแถวๆเนี้ยทำไมก็ไม่รู้เกิด City of God อะไรเนี่ยมันเป็นหนังแก๊งสเตอร์ที่แบบเราวัยรุ่นเล่นอะไรไม่ใช่แก๊งสเตอร์ในแบบมาเฟียรุ่นใหญ่หรืออะไรอย่างนี้มันเป็นแก๊งสเตอร์ของวัยรุ่นมันก็เลยเหมือนกับว่าดีมันก็ไอ้ประเทศไทยมันก็มาร่วมสมัยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะบอกว่าบางคนก็จะบอกว่ามันอเมริกันอินฟลูเอนซ์มากนะมันได้อิทธิพลของพวกอเมริกันหนังฝรั่งบอกก็แน่นอนประเทศคุณไม่ได้เป็นคนคิดหนังไงใช่ป่ะมันก็เลยรู้สึกว่าบังเอิญว่าหนังเรื่องนี้มันเข้าไปอยู่ในมันเกิดอยู่ในไอ้ประเภทเดียวกันทั้งหมดทั้งโลกไปเนี่ยมันเกิดเป็นเส้นนี้ไปทั้งหมดใช่ครับเป็นเอกก็มีฝันบ้าคาราโอเกะซึ่งแบบมันก็ไปทางเนี้ยคือหนังมันเป็นทางนี้กันหมดเลยในยุคหนึ่งแล้วเราก็ไปเทศกาลหนังกันบินกันเป็นนกเลยตอนนั้นไปกัน2 คนเนี่ยแล้วก็เราก็ไปเจอคนที่ Peppermint Candy ของ
ของลีชางดองที่ลีชางดองที่ดังๆมากๆของเกาหลีใต้เนี่ยนะฮะที่เขาเป็นที่เขาทำ Oasis ทำอะไรต่ออะไรแต่เรื่องแรกเขาคือเอเปอร์มินแคนดี้ก็พร้อมกับเราหนังประเภทเดียวกันเลยเพียงแต่เขาโป๊กับเราหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองคือมันเหมือนกับว่ามันเป็นยุคสมัยยังไงก็ไม่รู้ที่บังเอิญว่าคนทำหนังแก๊งสเตอร์วัยรุ่นเนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมกันไล่ๆกันหมดเลยทั่วโลกแสดงว่าฟีดแบ็กจากการที่พี่อุ๋ยเอาหนังไปฉายเมืองนอกฟีดแบ็กก็ดีเลยครับดีมากแล้วเราก็ไม่เคยไปเทศกาลหนังเราก็ทำตัวไม่ค่อยถูกคือเพราะว่าเรื่องแรกนี่ใครเชิญก็ไปหมดอะไปประเทศเล็กประเทศน้อยแล้วก็ไปทั่วเลยแล้วจนมานั่งได้ว่ากูไปทำไงวะบางที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ดีฮะมันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตว่าอ๋อเขาเทศกาลหนังมันเป็นแบบนี้นะมันมีกระแสลบกับหนัง2499บ้างไหมพี่อุ๋ยแต่เท่าที่ถึงหูพี่อุ๋ยหรือพี่อุ๋ยช่างแม่งไม่เลือกที่จะไม่จำชอบครับบางทีเราก็ต้องปล่อยบ้างนะพอถามว่าเราทำยังไงกับมันเราจัดการมีคนบางทีเจอวิ่งเข้ามาหาเลยนะเฮ้ยผมไม่ชอบหนังพี่เลยบอกแบบนี้ก็มีฮะก็ไม่เป็นไรนี่ก็ไม่ทำให้ทุกคนชอบได้หรอกเราก็พูดอย่างนั้นนะเราก็ไม่สามารถจะทำให้ทุกคนมันเอนจอยกับหนังได้แต่ว่าโอเคเราแค่คิดว่าถ้าคนอื่นเขาส่วนมีความสุขมันมากกว่าส่วนไม่มีความสุขมันน้อยกว่าก็คงเป็นอย่างนั้นแหละมั้งหนังมันทำหน้าที่แบบนั้นเนี่ยเพราะว่ามันต้องเป็นแมสใช่ไหมฮะมันหนังมันต้องเป็นแมสคอมมูนิเคชันเพื่อจะสื่อสารกับคนจำนวนมากมากกว่าคนจำนวนน้อยคุณจะบอกว่าคุณชอบหนังเจ้ยแต่ไม่ชอบหนังผมเป็นเรื่องธรรมดาชิบเป๋งเลยมันใช่ไหมมันก็ธรรมดาไงมันไม่ได้แต่พอถึงจุดหนึ่งของชีวิตนะเราต้องสร้างกระจกของตัวเองขึ้นมามันเป็นกระจกที่เราเลือกที่จะสะท้อนภาพเราให้ชัดที่สุดเราเลือกแล้วว่าเราจะฟังคนนี้เราจะฟังคนนี้เราเลือกแล้วว่า10 บาทเนี่ยเรารับได้ใช่แล้วเขาปรารถนาดีกับเราจริงๆเนี่ยไหมส่วนที่เหลือช่างแม่งแล้ว2499เนี่ยมันก็เป็นประตูเต็มไปหมดนางนาคไปอีกสเต็ปเลยนางนาคเนี่ยพี่ใช้คำว่ามันเป็นภาพยนตร์เปลี่ยนชีวิตที่2499เนี่ยเป็นประตูใบเปิดทางเป็นประตูที่เปิดเข้าไปสู่โลกแห่งภาพยนตร์อย่าง 100% นะแต่พอถึงนางนาคเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตจริงๆจาก2499เป็นประตูบานที่สวยงามมากให้พี่อุ๋ยเข้าสู่วงการภาพยนตร์แล้วพี่อุ๋ยบอกว่านางนาคคือหนังเปลี่ยนชีวิตเนี่ยเปลี่ยนชีวิตยังไงก็รายได้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นหนังเรื่องแรกที่ทะลุ100 ล้านแล้วผมใช้คำว่าเป็นหนังเรื่องแรกที่เป็นการเปิดผมใช้คำว่าค่านิยมในการวัดความสำเร็จของหนังว่าหนังเกิน100 ล้านรู้สึกว่านางนาคน่าจะเป็นเรื่องแรกที่แบบใช้คำนี้ใช่ไหมใช่ครับแล้วมันเปลี่ยนชีวิตพี่อุ๋ยก็มันหนึ่งคือคนรู้จักเรามากขึ้นสุดๆทั้งต่างประเทศแล้วหนังมันไปไกลมากเชื่อไหมว่าทุกวันนี้นางนาคยังฉายอยู่ตามเทศกาลหนังเล็กๆทั่วโลกเกิน25 ปีแล้วแต่ยังฉายอยู่เราถูกส่งไปฉายยังถูกเชิญไปพูดยังถูกไปฉายแล้วก็มันก็เป็นหนังที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมันเปลี่ยนแปลงไปแม้กระทั่งเรื่องของการไปต่างประเทศชื่อเสียงในต่างประเทศจาก249มันไปสเต็ปหนึ่งนี่ก็ไปแบบจาก1เป็น4พุ่งทะยาน4เราก็มีหนังต่างประเทศทำโฆษณาต่างประเทศมาคือทุกอย่างมันมาตามมาหลังจากหนังเรื่องนี้จริงๆหนังยังถูกพูดถึงหนังยังถูกเอาเป็นตัวอย่างในการสอนหนังสืออะไรต่อมีอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็เป็นหนังที่บอกว่าเป็นหนังที่เราใช้เวลารีเสิร์ชกับมันเยอะที่สุดเราทำรีเสิร์ชอยู่2 ปีไอ้ความสำเร็จต่างๆเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเอานำไปเป็นตัวอย่างให้กับยุวชนรุ่นหลังคนรุ่นหลังที่จะทำงานว่านี่ไงมึงขี้เกียจไม่ได้มึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนกับเป็นบทเรียนอันหนึ่งการกำกับหนังหรือการทำหนังในวันนี้ของอุ๋ยนนทรีย์กับวันแรกที่ทำ2499มันแตกต่างกันไหมครับในทุกมิติเลยครับแตกต่างฮะคือแตกต่างในเรื่องของโอเคอันดับแรกเลยคือเรารู้สึกว่าเรารู้จักมันมากขึ้นรู้จักตัวเองมากขึ้นนะถามว่ารู้จักหนังมากขึ้นไหมคงไม่ได้มากขึ้นเพราะแต่ละเรื่องเราไม่ทำหนังซ้ำกันพี่คือประเภทของหนังแต่ละประเภทมันไม่แทบจะไม่ซ้ำกันเลยในทุกๆเรื่องที่เราทำยกเว้น produce แต่พูดถึงหนังของตัวเองเนี่ยเราอยากทดลองอะไรไปหลายๆอย่างนะแล้วก็
ไม่เคยหยุดคิดเลยแม้แต่นาทีเดียวจริงๆนะอันนี้คือเรื่องจริงกินข้าวไปก็คิดหนังไปทำอะไรก็คิดไปว่ามันดีหรือยังมันถูกต้องหรือเราไม่เคย make sure ว่าเฮ้ยทำหนังเรื่องนี้ใช้วิธีนี้ไว้แม่งแน่นอนใช่เราไม่เคยมีสูตรสำเร็จเลยแล้วเราก็กังวลกับหนังการทำหนังทุกเรื่องตลอดเวลาคิดเลยว่าถ้าเราไม่กังวลเมื่อไหร่คุณใช้สูตรสำเร็จไปทำงานคุณใช้สิ่งที่คุณความรู้เดิมๆของคุณวิธีการเดิมๆของคุณไปทำงานมันไม่มีทางได้งานที่ดีเพราะฉะนั้นคนก็บอกว่าโอ้ยพี่เดี๋ยวนี้พี่ทำหนังสบายแล้วสิชำนาญขนาดนี้ทำมาจะ30 ปีอยู่แล้วไม่เลยผมกลับไปอยู่ที่เดิมเลยทุกเรื่องมันมีชาเลนจ์ของมันใช่ครับทุกเรื่องมันมีแล้วทำยังไงให้มันต่างจากสิ่งที่กูเคยทำมาแล้วด้วยนี่คือจุดสำคัญที่สุดว่าเราจะเล่าวิธีการอะไรไอเดียใหม่ๆยังไงครีเอทีฟของมันยังครีเอทอะไรออกมาใหม่ๆได้บ้างวะพี่เชื่อว่ามันมีวิธีอีก108ใช่ไหมที่เราจะเล่าหนังพอเรามีสตรีมมิ่งเราได้ดูหนังจากหลายประเทศมากขึ้นเราก็รู้ว่าสเปนมันก็มีคนที่โคตรเก่งเล่าหนังอีกแบบอยู่แล้วมันก็สนุกในของมันด้วยของมันกับของเราก็แตกต่างกันเขาก็อาจจะอยากเอนจอยกับหนังแบบของเราอะไรเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำหนังพอเริ่มต้นสตาร์ทจะทำโปรเจกต์หนังตั้งแต่เขียนมันจนจบเราจะเลิกดูหนังไม่ได้เพราะไม่งั้นเราจะติดช็อตนี้มาจากอันนั้นวิธีนี้มาจากอันนี้มันจะจำโดยไม่รู้ตัวใช่มันจะออโตเมติกมาซึ่งแบบเราต้องหยุดจริงๆให้ได้จริงๆแล้วเราเอาความเป็นเรานี่ออกมาเยอะอ่านบทบ่อยๆจินตนาการไปอีกแบบสิจินตนาการไปอีกแบบสิเราคิดอันนี้อีกแบบที่มันมีแค่นี้จริงๆเหรอว่าไม่หรอกมันต้องมีอีกมันต้องมีแบบใหม่แสดงว่าสนุกกับทุกครั้งทุกวันทุกงานทุกเรื่องเอนจอยมากแต่ตอนนี้อีกอย่างที่สำคัญก็คือพี่เอกอย่างคือเราต้องแข็งแรงด้วยไงเราเป็นอะไรไม่ได้ด้วยอันนี้สำคัญมากๆครับก็หลังๆเพื่อนก็บอกว่าจะปั่นอะไรกันนักหนาบอกไม่ได้ดิไปดูนะครับอุ๋ยปั่นไปชิมไปนะครับนี่ครับพี่อุ๋ยพาชิมแถวรอบๆวัดเสมียนแถวนี้คือยิ่งเราแข็งแรงมันเท่ากับว่าเรามีแรงสู้กับงานหนักได้ใช่ไหมฮะแล้วเราก็ไม่เคยแบบนั่งอยู่กับที่แล้วก็คนนั้นไปดูโลเคชั่นมาคนนี้ไปบล็อกช็อตมาให้ไม่เคยเลยทุกอย่างมันต้องไปด้วยกันหนังมันต้องไปด้วย2 เท้าของเราตลอดเวลาเพราะเราเป็นผู้กำกับครับอันนี้มันสำคัญ2499อันธพาลครองเมืองให้อะไรกับพี่ในภาพรวมจนมาถึงวันนี้ให้ความมั่นใจนะว่าคือตั้งแต่เราเริ่มเข้าเรียนหนังสือในมหาวิทยาลัยศิลปากรเราก็รู้สึกว่าวันหนึ่งเรายูเลกาว่าเราเป็นใครนะเมื่อได้เปิดโลกตัวเองว่าเอ้ยฉันชอบทำงานโปรดักชันรับรู้ว่าตัวเองเราไปทำสารคดีไปทำอะไรก๊อกแก๊กไปเรื่อยแล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันที่เรายืนอาบน้ำเย็นเจี๊ยบอยู่แล้วบอกว่ายูเลกากูรู้แล้วกูเป็นใครจนถึงได้ทำหนังเรื่องแรกนั่งแล้วไม่มีลูกค้าอยู่ข้างหลังเนี่ยมันบอกเราเลยครับว่ามาถูกทางแล้วก็ไม่เคยเสียใจเลยที่เลือกทางนี้มาทุกอย่างถึงวันนี้เนี่ยมันเปิดตัวตนตั้งแต่พูดว่าฉันจะเป็นคนโปรดักชันจนถึงวันนี้มันได้สำเร็จไปถึงวันที่เราเปิดกล้องหนังเรื่องนี้วันที่เราได้ทำหนังเรื่องนี้จริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหนังเรื่องนี้ที่ทำให้วันนี้มาถึงนนทรีนิมิตบุตรครับขอบคุณมากครับขอบพระคุณครับพี่อุ๋ยครับขอบพระคุณพี่อุ๋ยมากครับยินดีครับขอบคุณสัก3เรื่องหนังไทยที่ควรดูในมุมมองของนนทรีนิมิตบุตรชวนคนดูหนังไทยสัก3เรื่องจะยุคไหนก็ได้ครับผมชอบผีเสื้อและดอกไม้มากอันนี้คือหนังของพี่เหงายุทธนามุตาสนิทนะครับคือมันเป็นเรียกว่าเป็นหนังแห่งแรงบันดาลใจจริงๆผีเสื้อและดอกไม้คือมันเป็นทั้งพีเรียดที่ถูกต้องมันเป็นทั้งเรื่องการเล่าเรื่องที่อุดมไปด้วยความสุขของคนดูนะคือมันเรื่องมันเล็กๆมากๆที่เกิดขึ้นในภาคใต้เนี่ยแต่ว่ามันเป็นเรื่องเล็กที่อิ่มใจมากดูกี่ครั้งก็ยังอิ่มใจนะครับแล้วก็เรื่องที่2ท่านมุ้ยครับน่าจะเป็นทองพูนโคกโพโอ้เรื่องนี้ผมดูครับชอบแท็กซี่ไดเวอร์ครับทำไมพี่อุ๋ยถึงชอบเรื่องนี้คือท่านมุ้ยนี่เป็นคนที่ทำหนังคนรักหญ้าท่านมุ้ยเป็นคนเป็นเจ้าที่ชอบทำหนังเกี่ยวกับคนรักหญ้าซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่แมสมันเป็นหนังที่ไม่แมสแต่ว่าดีจังเลย
เล่าถึงคนขับแท็กซี่โดนขโมยรถไปเมียกับมีชู้อะไรแบบเนี้ยคือมัน ครับ เป็นเรื่องเล็กๆของคนในสังคมเล็กๆซึ่งเรารู้สึกว่าเราดูตอนเด็กๆแล้วเราประทับใจอิ่มเอมใจกับว่าการที่มีคนสักคนหนึ่งเล่าเรื่องเล็กๆจนมันเป็นเรื่องเป็นท็อปปิกใหญ่ของสังคมอะไรแบบเนี้ยอันนั้นก็เป็นหนึ่งในหนังประทับใจจ ครับ ริงๆอีกเรื่องหนึง อ่า ที่ชอบมาก เรื่องสุดท้ายครับ ๆครับชู้ครับของอาเปียกโปสเตอร์ หนัง คือ คลาสสิกทั้งนั้นเลยอะ ไม่ชอบหนังใหม่ๆนะแต่ว่า เข้าใจครับ หนังเก่าๆมันยังคงอยู่ในความทรงจำแล้วทำไมเรารู้สึกอิ่มเอมกับมันจริง อ่าฮะ ชู้เล่นกัน3 คน ครับ นะฮะชู้กันไปชู้กันมา ที่บอกแค่นี้แล้วแบบ อ่า ดี มั จั น ง มี เลย อะไรสะกดเราอยู่ในนั้น ความรู้สึกแล้วเราเชื่อว่าอาเปียกคงทำเรื่องนี้ในแบบที่อยากทำหนังเล็กๆ ซึ่งพูดถึงอารมณ์และก็คนดูคือกล้าหาญมากอะสำหรับพี่เรื่องเนี้ยมันยากมากเลยนะกับการทำหนังที่เล่นกันอยู่3 คนแล้วก็ทำให้เราตื่นเต้นด้วยมีทั้งความตื่นเต้นมีทั้งอีโรติกมีทั้ง อ่าฮะ โอ้โหมีครบทุกอย่างเลยอยู่ในหนังเรื่องเดียวเนี่ยทำได้ยังไงอะไรเงี้ย ถามว่าเคยคิดว่าอยากทำรีเมคสักเรื่องอยากทำเรื่องนี้ เรื่องชู นะฮะเรื่องชู รอครับ ไม่คือน้องๆรุ่นใหม่ๆที่ทำหนังจริงๆเราก็มีหลายเรื่องที่เราชอบนะครับแต่รู้สึกว่าทำไมมันไม่จำเหมือนตอนเราดูหนังพวกนี้เลยวะ ผมว่าหนังคล้ายเพลงไหมพี่อุ๋ยหมายถึงว่า จริงๆ เราไม่ได้บอกว่าเพลงใหม่ๆ ไม่ดีนะ ใช่ แต่พอเราถามถึงเพลงที่เราชอบ เพลงที่จำได้เราจะกลับไปในยุคหนึ่งที่เราอินกับมันอ่ะ ใช่ หนังก็เหมือนกัน อันนี้ หงก็เหมือนกัน จริงฮะ ใช่ไหม เหมือนเพลงใช่ 3 เรื่องผีเสื้อและดอกไม้ ทองพูน ชู โคกโพ ทองพูนโคกโพ ครับ ไปหาดูนะครับ นี่คือหนังที่พี่อุ๋ยนนทรีแนะน ครับ ำนะครับ